สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิโลมี่ฟิล์มช่องแห่งความสนุกกับซีรีส์ฟินวันนี้แอดมีซีรีส์ดราม่าโรแมนติกมาฝากกันค่ะรับรองความสนุกแน่นอนและก่อนจะไปรับชมกันขอกำลังใจให้แอดคนละ1 ไลค์1 Subscribe กันด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกกันด้วยค่ะในรัชสกเสิงชิ่งสัวปีที่15องค์รัชทายาทแห่งชิงซัวม่อเหิงได้สิ้นพระชนม์ทำให้องค์หญิงหลี่กวนฮงแห่งเมืองจือโจวนางเอกของเรื่องนี้ซึ่งเป็นพระชายาตามกฎแล้วจะต้องถูกฝังไปพร้อมกับพระสวามีแต่เขาม่อจินองค์ชายรองซึ่งคือพระเอกของเรื่องนี้ไม่อาจทำใจให้เธอซึ่งเป็นอดีตคนรักเก่าจากไปได้เพราะยังมีความแค้นที่ยังต้องสาสางเอาคืนอยู่มากมายการตายจึงไม่ใช่จุดจบที่เธอควรจะต้องเจอในตอนนี้เพราะคนที่มีสิทธิ์ชี้เป็นชี้ตายชีวิตของเธอนั้นมีเพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้นม่อจิ้นหรือพระเอกจึงบุกเข้าไปในห้องพิธีฝ่าด่านต่อสู้กับเหล่าทหารที่คอยขัดขวางเอาไว้มากมายหลายคนเพื่อเข้าไปชิงตัวนางเอกออกมาพร้อมประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเธอยังไม่ได้เข้าสู่ลำดับวงตระกูลของราชวงศ์ดังนั้นไม่นับว่าเป็นพระชายาองค์รัชทายาทที่แท้จริงจึงฝังร่วมไม่ได้แต่เนื่องจากเป็นราชองค์การของฮ่องเต้หัวหน้าขันทีจึงไม่อาจปล่อยให้เธอมีชีวิตรอดไปได้จึงคิดลงมือปลิดชีพเธอด้วยตนเองพระเอกจึงจัดการปลิดชีพเขาก่อนทำให้นางเอกตกใจมากก่อนจะต่อว่าเขาที่ทำอะไรตามใจตนเองไม่สนใจกฎหรือเกรงกลัวอะไรสักอย่างเขาจึงบอกกับเธอไปว่าขอเพียงแค่ได้ในสิ่งที่ต้องการเรื่องอื่นเขาล้วนไม่สนใจทำให้เธอยิ่งโกรธเกลียดและเครียดแค้นเขามากยิ่งขึ้นไปอีกเพราะคิดว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นฝีมือของเขารวมทั้งการเสียชีวิตของม่อเหิงองค์รัชทายาทสามีของเธอในครั้งนี้ด้วยแต่พระเอกก็ไม่สนใจว่าเธอจะรังเกียจเครียดแค้นเขามากสักแค่ไหนจึงกอดเธอเอาไว้แน่นพร้อมประกาศว่านางเอกจะไม่ถูกฝังไปพร้อมกับองค์รัชทายาทเพราะเขาจะแต่งงานกับเธอ1 เดือนก่อนองค์หญิงก้าวหลี่กวนฮงแห่งแคว้นจือโจวหรือนางเอกได้แต่งงานกับองค์รัชทายาทม่อเหิงแห่งชิงซัวที่ใครๆต่างยกย่องเขาว่าจิตใจดีมีเมตตาซึ่งเป้าหมายที่แท้จริงของเธอนั้นคือการแฝงตัวเพื่อเข้ามาแก้แค้นพระเอกซึ่งเป็นองค์ชายรองของแคว้นเจ้าของฉายามัจจุราชพญายมตัวเป็นๆซึ่งตัวเขาเองก็แค้นเธอมากเช่นกันเพราะคิดว่าเธอทรยศเขาเพื่อมาแต่งงานกับพี่ชายของตนหวังอำนาจเพราะเดิมทีทั้ง2 คนนั้นรักกันมากและเคยแต่งงานกันมาก่อนทั้งยังสัญญาว่าจะรักมั่นไปจนชั่วชีวิตทำให้พระเอกทั้งโกรธและคับแค้นใจเมื่อถึงเวลาเข้าหอเขาจึงบุกเข้าไปในห้องเพื่อถามกับเธอให้แน่ใจว่าเธอยอมทรยศต่อความรักของเขาที่มีให้เพื่อแต่งงานกับพี่ชายของเขาเพราะอำนาจจริงๆอย่างนั้นเหรอเธอจึงตอบว่าใช่เพราะต้องการเสพสุขกับเกียรติยศและความมั่งคั่งหากไม่แต่งงานกับม่อเหิงแล้วจะแต่งกับใครน้องสามีอย่างเขางั้นหรือพร้อมแค่นหัวเราะออกมาก่อนหน้านี้เธอต้องแต่งงานเพราะถูกใช้เป็นเครื่องมือเท่านั้นแต่ตอนนี้เธอเจอคนที่รักและเอ็นดูเธอแล้วจึงต้องรีบคอยคว้าเอาไว้และเธอจะไม่ทำให้เขาผิดหวังเด็ดขาดจะมีลูกเต็มบ้านลานเต็มเมืองให้เขาด้วยทำให้พระเอกที่ได้ฟังก็โกรธมากจึงต่อว่าเธอไร้ยางอายนางเอกจึงใช้โอกาสที่เขาเผลอจะเล่นงานเขาทันทีแต่เขาไหวตัวทันจึงได้แพ้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นจึงจับเธอเอาไว้ก่อนจะถามเธอว่าเธอรีบร้อนลงมือขนาดนี้อยากจะกำจัดเขาให้พ้นทางสู่อำนาจอย่างนั้นหรือเธอจึงตอบว่าใช่เธออยากจะกำจัดเขาเพื่อลืมเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำกับเธอให้หมดสิ้นเพื่อจะได้เริ่มต้นใหม่ไม่มีใครมาคอยเป็นเสี้ยนหนักตามใจได้อีกในเมื่อเธออยากลืมความทรงจำที่มีกับเขามากนักเขาจึงจะช่วยเธอทบทวนความทรงจำสุดเร่าร้อนที่พวกเขาเคยมีด้วยกันอีกครั้งจึงโน้มตัวเข้าไปใกล้เธอหวังจะจูบก่อนจะถูกพิษเล่นงานเพราะปิ่นที่เธอใช้ทำร้ายเขาอาบยาพิษเอาไว้เมื่อเห็นเขาพลาดท่าเธอจึงเข้าไปเล่นงานซ้ำแต่เขาก็รับมือเธอได้ก่อนจะได้ยินเสียงม่อเหิงที่เพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงกำลังจะเข้ามาในห้องหอเขาจึงดึงเธอเข้ามาใกล้และกัดตรงหัวไหล่ของเธอเต็มแรงก่อนจะว่าพิษที่เธอใช้เล่นงานเขานั้นอ่อนหัดมากทำอะไรเขาไม่ได้หรอกจากนั้นก็อุ้มเธอไปวางบนโต๊ะเพื่อจะทบทวนบทรักในคืนเข้าหอของพวกเขาเมื่อครั้งก่อนให้เธอจำได้ทำให้นางเอกร้อนใจมากเพราะกลัวม่อเหิงจะเข้ามาเห็นแต่พระเอกกับยิ่งสะใจที่ได้เห็นท่าทางร้อนรนของเธอจึงยิ่งยั่วเย้าเธอเล่นแต่เมื่อม่อเหิงมาถึงเขาก็เลือกที่จะพาเธอไปซ่อนตัวทำให้ม่อเหิงรู้สึกร้อนใจมากที่เข้ามาเห็นห้องหอของตัวเองข้าวของพังกระจัดกระจายแถมเจ้าสาวของตัวเองยังไม่อยู่ในห้องอีกจึงสั่งห้ามทุกคนเอะอะโวยวายทันทีจากนั้นก็ให้บ่าวรับใช้ไปตามซื่อจื่อมาพบเขาก่อนจะเดินสำรวจดูรอบๆห้องนางเอกที่ถูกพระเอกจับซ่อนเอาไว้ในตู้จึงพยายามจะใช้ปิ่นเล่นงานเขาอีกเขาจึงใช้มือจับมันเอาไว้ทำให้ได้รับบาดเจ็บเมื่อม่อเหิงเดินออกจากห้องไปเพราะไม่เจออะไรในห้องทั้ง2 คนก็ออกมาจากตู้พระเอกจึงถามกับนางเอกว่าเธออยากจะฆ่าเขามากขนาดนั้นเลยหรือเธ
อจึงตอบว่าใช่ตอนนี้เธอแทบอยากจะฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆเลยก็ว่าได้และถึงแม้ตอนนี้เขาจะดูเหมือนไม่เป็นอะไรแต่พิษที่เธอใช้นั้นมันจะค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่เลือดเล่นงานเขาอย่างช้าๆเขาจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจนยากจะคาดเดาได้เลยทีเดียวและหากเขาจากไปเธอถึงจะสบายใจพร้อมสัญญาว่าในงานศพของเขาเธอจะแต่งตัวให้สวยที่สุดเพื่อไปส่งเขาไปปรโลกอย่างแน่นอนทำให้พระเอกได้ฟังก็รู้สึกสะเทือนใจและเสียใจอย่างมากจนน้ำตาคลอจึงถามกับเธอว่าเธอเคยสัญญากับเขาว่าจะเกี่ยวพันกันไปตลอดชีวิตไม่ทำผิดต่อกันไม่ใช่หรือพร้อมกับเอื้อมมือหวังจะสัมผัสใบหน้าขาวผ่องของเธอแต่เธอกลับถอยหนีไปจากนั้นมอเหิงก็กลับมาพร้อมกับทหารองครักษ์เพื่อให้ค้นหานางเอกพระเอกจึงรีบออกไปทันทีก่อนจะมีทหารเข้ามารายงานกับม่อเหิงว่านางเอกเพิ่งกลับมาจากอาบน้ำและกำลังรอเขาอยู่ด้านในห้องเขาจึงรีบไปหาเธอทันทีความโกลาหลวุ่นวายทุกอย่างจึงจบลงเมื่อเข้าไปในห้องม่อเหิงกับนางเอกก็ดื่มสุรามงคลด้วยกันจากนั้นเขาก็อุ้มเธอไปที่เตียงแต่นางเอกกับมีท่าทีไม่ยินดีซึ่งม่อเหิงก็ไม่บังคับฝืนใจเธออีกทั้งยังยินดีที่จะรอวันที่เธอมอบทั้งกายและใจให้เขาด้วยก่อนจะมอบหยกชิ้นหนึ่งให้เธอเป็นของขวัญในวันแต่งงานจากนั้นก็เดินออกไปส่วนพระเอกก็ออกไปฝึกกระบี่เพื่อระงับความโกรธและเสียใจที่ผู้หญิงที่เขารักต้องตกเป็นของคนอื่นในค่ำคืนนี้และนึกถึงเรื่องราวความรักที่แสนหวานชื่นของเขาและเธอเมื่อครั้งก่อนที่เคยรักกันหวานซึ้งในตอนที่เขาไม่มีฐานะอะไรเลยเพราะไม่อยากแข่งแย่งชิงดีกับพี่น้องจึงยอมสละฐานะองค์ชายรองและออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกส่วนเธอก็ยอมทิ้งฐานะองค์หญิงก้าวเพื่อแต่งงานกับเขาจนทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันทำให้พวกเขามีความสุขมากแต่แล้วความสุขนั้นจู่ๆก็พังทลายลงเมื่อคิดถึงเรื่องเก่าๆรวมทั้งใช้พลังไปมากไม่พอยังถูกพิษด้วยจึงทำให้ร่างกายรับไม่ไหวเขาจึงกระอักเลือดออกมาและหมดสติไปท่ามกลางอากาศหนาวเย็นหิมะตกลงมาอย่างหนักส่วนนางเอกคืนนั้นเธอก็ฝันร้ายฝันถึงเหตุการณ์ในตอนที่เธอเพิ่งคลอดลูกออกมาและมีโจรชุดดำกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาในบ้านจากนั้นพวกเขาก็แย่งลูกของเธอไปอีกทั้งยังทำร้ายแม่ของเธอจนเสียชีวิตและพรากชีวิตลูกน้อยที่เธอเพิ่งคลอดจากไปต่อหน้าต่อตาโดยโจรกลุ่มนั้นบอกว่าเป็นคำสั่งของพระเอกที่เพิ่งกลับไปเมืองหลวงตามคำสั่งของฮ่องเต้พ่อของเขาเพื่อให้กลับไปรับตำแหน่งองค์ชายจึงต้องการกำจัดเธอและลูกให้พ้นเส้นทางแห่งอำนาจทำให้เธอเสียใจมากจนแทบเสียสติและคับแค้นใจมากจึงอดทนมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อรอวันแก้แค้นเอาคืนให้สะสมจากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนจะมีสาวใช้เข้ามารายงานว่าองค์ชายร้องพระเอกล้มป่วยกระทันหันเมื่อคืนอย่างไม่ทราบสาเหตุและมีรายงานว่าเขาอาจมีชีวิตอยู่ไม่พ้นคืนนี้นางเอกจึงแวะไปที่ห้องของเขาจากนั้นก็คิดจะลงมือจัดการเขาอีกครั้งเพื่อความแน่ใจแต่พระเอกจับเธอเอาไว้ได้เธอจึงรู้ตัวว่าถูกเขาหลอกเขาให้อีกแล้วไม่พอเขายังอุ้มเธอลงอ่างอาบน้ำด้วยกันอีกก่อนเขาจะว่ารอบสังหารองค์ชายมีความผิดร้ายแรงเธอจึงว่าเขาไม่มีหลักฐานจะทำอะไรเธอได้เขาจึงตอบกลับไปว่ากรมอาญาต่างหากที่จับคนต้องมีหลักฐานแต่เขาจับมือสังหารไม่จำเป็นสำเร็จโทษได้ทันทีก่อนจะถามย้ำกับเธออีกครั้งว่าที่เธอต้องการกำจัดเขาก็เพื่อตำแหน่งพระชายาต้องการอำนาจอย่างนั้นหรือเธอจึงตอบว่าใช่เพราะต่อไปเมื่อม่อเหิงได้ขึ้นเป็นฮองเต้เธอก็จะได้เป็นฮองเฮามีอำนาจในมือมากมายทำให้เขาได้ฟังก็ยิ่งโกรธจึงจับเธอมัดเอาไว้เธอจึงร้อนรนขัดขืนต่อว่าไม่มีสิทธิ์จับตนเพราะตอนนี้เธอเป็นถึงพี่สะใภ้ของเขาแถมเขายังไม่มีหลักฐานอีกแล้วเขาจะอธิบายเรื่องนี้กับม่อเหิงพี่ใหญ่ของเขายังไงเขาจึงว่าม่อเหิงพี่ชายตนรู้จักกาลเทศะดีอยู่แล้วชื่อเสียงที่ดีงามที่เขามีนั้นก็ล้วนเป็นตนสร้างให้ทั้งนั้นเขาควรจะขอบคุณตนด้วยซ้ำก่อนม่อเหิงจะแวะมาเยี่ยมพระเอกทำให้นางเอกกังวลใจมากจึงจะรีบซ่อนตัวในน้ำแต่พระเอกจับเอาไว้เธอจึงใช้แผนแกล้งเจ็บเพื่อให้เขาใจอ่อนแต่เขาก็รู้ทันอีกจึงสกัดจุดเธอเอาไว้ไม่ให้ไปไหนได้เพราะอยากรู้ว่าเธอจะเอาตัวรอดยังไงจากนั้นม่อเหิงก็บุกเข้ามาข้างในและเห็นนางเอกกำลังแช่อยู่ในบ่อสมุนไพรเพียงคนเดียวจึงถามเธอด้วยความสงสัยว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเธอจึงบอกเขาว่าเมื่อวานรู้สึกไม่ค่อยสบายและเห็นว่าที่นี่มีสมุนไพรดีจึงคิดอยากมาแช่ตัวหน่อยม่อเหิงจึงร้อนใจจะไปตามหมอหลวงมานางเอกจึงรีบห้ามเขาเอาไว้บอกว่าเธอเริ่มรู้สึกดีขึ้นมากแล้วไม่จำเป็นต้องตามหมอมาก็ได้จึงเปลี่ยนจะพาเธอขึ้นจากน้ำแทนแต่เธอก็ปฏิเสธอีกบอกว่าจะขอแช่ต่ออีกสักหน่อยก่อนจะชวนให้ครั้งหน้าเข้ามาด้วยกันกับเธอม่อเหิงจึงถามกลับด้วยความตื่นเต้นว่าเธออยากจะอาบน้ำกับเขาจริงๆแล้วใช่ไหมทำให้นางเอกได้แต่ยิ้มแห้งออกมาเขาจึงรู้สึกผิดหวังก่อนจะทิ้งผ้าคลุมเอาไว้ให้เพื่อให้เธอใส่ออกไปด้วยเพราะกลัวไม่สบายก่อนจะออกไปรอข้างนอกเมื่อม่อเหิงออกไปแล้วพระเอกที่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำก็โผล่ขึ้นมาเธอจึงถามว่าเขาพอใจแล้วใช่ไหมพร้อมบอกให้ปล่อยเธอไปพระเอกจึงเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของเธออย่างแผ่วเบา
ก่อนจะว่าใบหน้านี้ช่างดูน่าสงสารยิ่งนักพร้อมโน้มตัวเข้าไปใกล้ๆก่อนจะพูดด้วยความเจ็บปวดต่อว่าหมอเหิงเองก็เคยใกล้ชิดกับเธอขนาดนี้ไหมเธอจึงตอบกลับเขาไปว่าเรื่องบนเตียงของพวกเขาอยากให้เธอเล่าให้ฟังไหมว่ามันสุดยอดขนาดไหนและจะเดินออกไปแต่พระเอกดึงเอาไว้และพูดว่าหากข้าไม่อนุญาตเจ้าก็ห้ามไปเธอเป็นของเขาก็จะเป็นของเขาตลอดไปจากนั้นก็ดึงเธอเข้ามาจูบนางเอกจึงพยายามขัดขืนสุดฤทธิ์ก่อนจะนิ่งไปแล้วเอามือปิดตาเขาเอาไว้จากนั้นก็ผลักเขาออกพร้อมกับพูดว่าเขามันช่างน่าขันเสียจริงนึกไม่ถึงว่าจะตกหลุมรักคนที่อยากสังหารตัวเองก่อนจะเดินออกไปทำให้พระเอกถึงกับเสียอาการไปชั่วขณะเมื่อออกมาจากห้องนางเอกก็ชวนหม้อเหิงที่รออยู่ด้านนอกกลับไปด้วยกันแต่พระเอกก็ออกมาจากอีกด้านพอดีพร้อมกับถามทั้งสองคนว่าจะไปไหนกันหรือหม้อเหิงจึงบอกว่าเขาได้ข่าวจากเสด็จพ่อว่าพระเอกไม่สบายจึงแวะมาหาพระเอกจึงตอบกลับไปว่าเขาไม่ได้ป่วยแต่ถูกพิษต่างหากพร้อมกับถามว่าหม้อเหิงและนางเอกยินดีที่จะช่วยเขาจับมือสังหารคนนี้หรือไม่นางเอกจึงรีบออกตัวทันทีว่าเธอยินดีคนชั่วแบบนั้นจะปล่อยหลุดมือไปได้ยังไงพระเอกจึงจับเธอเอาไว้ก่อนจะว่าเธอนั้นรูปร่างคล้ายคนร้ายอยู่หลายส่วนทีเดียวหมอเหิงถึงรีบเข้าไปช่วยก่อนจะว่านางเอกไม่เคยมีความแค้นกับเขาหากอยากระบายโทสะอะไรก็ให้มาลงที่ตนได้เลยพระเอกจึงรีบพูดว่าเขาก็แค่แกล้งเล่นเท่านั้นทำให้จะต้องเล่นใหญ่เกินเบอร์ไปด้วยหมอเหิงจึงรีบพานางเอกกลับไปทันทีต่อมาข่าวลือของนางเอกและพระเอกแพร่สะพัดไปทั่ววังอย่างรวดเร็วจนรู้ถึงหูของไทเฮาละอ่อนนางจึงอยากรู้ว่านางเอกเป็นผู้หญิงแบบไหนกันถึงได้กล้าทำให้ชื่อเสียงของพระเอกด่างพร้อยจึงดักรอเจอหน้าเธอและให้คนของตนจับเธอเอาไว้นางเอกจึงต่อว่านางทันทีเพราะไม่รู้ว่านางเป็นใครทั้งสองฝ่ายจึงทะเลาะกันไทเฮาจึงให้คนจับเธอคุกเข่าและจะสั่งสอนให้เธอรู้จักที่ต่ำที่สูงแต่พระเอกเข้ามาขัดจังหวะเอาไว้ได้ทันพร้อมกับถามว่าเกิดอะไรขึ้นนางจึงรีบฟ้องทันทีว่านางเอกเสียมารยาทกับตนจึงจะสั่งสอนสักหน่อยเขาจึงบอกกับนางไปว่าผู้หญิงอย่างนางเองไม่คู่ควรให้ไทเฮาอย่างนางต้องมาเสียเวลาด้วยหรอกพร้อมกับบอกว่าโคมไฟกระต่ายที่นางอยากได้ครั้งก่อนนั้นเขาหามันมาให้ได้แล้วและชวนเธอไปดูมันด้วยกันทำให้ไทเฮาถึงกับอารมณ์เปลี่ยนดีใจขึ้นมาทันทีจึงรีบตามพระเอกไปทำให้นางเอกถึงรอดตัวไปได้แต่เมื่อได้โคมไฟกลับมาแล้วไทเฮาตัวดีที่คิดไม่ซื่อกับพระเอกก็นึกเอะใจขึ้นมาได้ว่าตนนั้นเคยรบเร้าขอร้องพระเอกให้พาไปดูโคมไฟหลายครั้งแต่เขาก็ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยตลอดแต่วันนี้เขากลับเสนอมันขึ้นมาเองในตอนที่นางเอกกำลังจะถูกตนเล่นงานจึงยิ่งรู้สึกเกลียดนางเอกเข้าไปอีกจึงให้คนไปจับตัวนางเอกมาอ้างว่าเธอทำผิดกฎของวังหลังประพฤติตัวไม่เหมาะสมจึงต้องถูกลงโทษนางเอกจึงอ้างตัวว่าเธอเป็นถึงพระชายาองค์รัชทายาทหากทำผิดกฎจริงก็ต้องถูกลงโทษต่อหน้าสาธารณะไม่ใช่ลงโทษส่วนตัวแต่ไทเฮาก็เมินไม่สนใจอีกทั้งยังอ้างว่าในวังหลังต้นใหญ่สุดมีอำนาจมากสุดจะทำอะไรตัดสินใครก็ได้นางเอกจึงตบหน้านางเต็มแรงไปหนึ่งทีทำให้นางโกรธมากจึงให้คนจับเธอมัดเอาไว้และลงโทษให้เธอท่องกฎตามหัวหน้าสาวใช้พร้อมตีระฆังเสียงดังข้างๆหูไปด้วยส่วนคนอื่นๆก็ให้ใส่ที่อุดหูเอาไว้และหากนางเอกไม่ยอมท่องระฆังก็จะตีดังขึ้นเรื่อยๆจนสามารถทำให้แก้วหูเธอแตกและหูหนวกได้นางเอกจึงต้องอดทนยอมรับการลงโทษในครั้งนี้ส่วนพระเอกกับมอเหิงก็ถูกฮ่องเต้เรียกไปตำหนิที่ทำให้เกิดข่าวลือเสียหายขึ้นในวังพร้อมต่อว่านางเอกคือต้นเหตุของเรื่องนี้มอเหิงจึงรีบออกตัวปกป้องเธอว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดทำให้พระเอกต้องแบกรับเป็นคนผิดในเรื่องนี้แทนเขาจึงต้องรับโทษด้วยการโดนโบยเมื่อพระเอกออกจากท้องพระโรงไปแล้วมอเหิงก็ถูกตำหนิที่เขานั้นเป็นถึงรัชทายาทแต่ไม่สามารถจับนักรบเดนตายจากราชวงศ์กรได้แถมยังไม่สามารถควบคุมดูแลวังหลังได้อีกจนเกิดเรื่องวุ่นวายมีข่าวลือเสียหายทำให้ราชวงศ์แปดเปื้อนแม้มอเหิงจะพยายามอธิบายฮ่องเต้ก็ไม่ฟังอีกทั้งครูจะปลดเขาด้วยหากยังทำตัวไม่ได้เรื่องอีกกลับมาที่ด้านพระเอกในขณะที่กำลังจะไปรับโทษด้วยตนเององครักษ์ประจำตัวก็บ่นกับเขาว่าทำไมเขาจะต้องยอมรับโทษแทนนางเอกด้วยทั้งที่เธอคือต้นเหตุก่อนจะเผลอพูดออกมาว่าโชคดีที่ไทเฮาลงโทษสั่งสอนเธอแทนเขาแล้วทำให้พระเอกได้ยินก็ตกใจจึงรีบตามไปช่วยเธอทันทีซึ่งนางเอกนั้นอยู่ในสภาพใกล้หมดสติเต็มทีแถมหูยังได้รับบาดเจ็บไม่น้อยอีกทำให้พระเอกโกรธมากจึงรีบเข้าไปช่วยทันทีไทเฮาเห็นก็ตกใจและพยายามห้ามเขาเอาไว้อ้างว่าเธอมีความผิดเขาจึงยิ่งโกรธนางและต่อว่านางก่อนจะรีบอุ้มนางเอกออกไประหว่างนั้นมอเหิงก็ตามมาทันและจะเข้ามาอุ้มนางเอกออกไปแทนแต่พระเอกไม่ยอมเขาจึงบอกไปว่าหากพระเอกไม่ยอมให้ตนเป็นคนอุ้มนางเอกออกไปหาหมอข่าวลือที่เกิดขึ้นจะยิ่งโหมแรงขึ้นและคนที่เดือดร้อนก็จะเป็นนางเอกเขาถึงยอมให้มอเหิงอุ้มเธอออกไป
เมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาเธอก็เห็นหน้าม่อเหิงเป็นคนแรกแต่เธอกลับไม่ได้ยินเสียงของเขาที่กำลังพูดกับเธออยู่ทำให้เธอตกใจมากม่อเหิงจึงกอดเธอเอาไว้และพูดออกมาด้วยความคับแค้นใจว่าคนที่เหยียดหยามเกียรติของเขาและเธอจะต้องได้ชดใช้อย่างสาสมและนับจากวันนั้นเป็นต้นมาเขาก็คอยอยู่ดูแลเธอไม่ห่างจนกระทั่งเธอหายดีเธอจึงลุกขึ้นมาจัดเตรียมขนมที่พระเอกชอบกินแวะไปเยี่ยมเขาที่คุกเพราะรู้มาว่าเขาถูกลงโทษเพราะข่าวลือที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก่อนจะบอกว่าม่อเหิงเป็นคนไหว้วานเธอให้มาเยี่ยมเขาแต่พระเอกไม่ยอมกินเพราะกลัวเธอแอบวางยาเธอจึงกินให้เขาดูก่อนจะหัวเราะเยาะเขาในสภาพที่จนตอกแบบนี้ทั้งยังเอ่ยชื่นชมม่อเหิงต่อหน้าอีกทำให้เขาทนไม่ได้ฟิลขาดจึงดึงเธอเข้ามาจูบทำให้เข้าทางเธอพอดีเพราะความจริงแล้วเธอทายาพิษที่ปากมาต่างหากจึงแกล้งยั่วโมโหให้เขาทำแบบนี้เพราะรู้ว่ามันคือจุดอ่อนของเขาส่วนเธอได้กินยาถอนพิษเอาไว้ก่อนแล้วเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เธอต้องการเธอก็ผลักเขาออกแกล้งด่าทอว่าเขามันไร้ยางอายเพื่อที่จะหาข้ออ้างหนีออกไปแต่กลับถูกเขาดึงเข้ามาจูบอย่างดูดดื่มอีกครั้งทำให้ม่อเหิงที่ตามมาภายหลังเห็นภาพบาดตาบาดใจเข้าเพราะแม้จะได้แต่งงานกับนางเอกก็จริงแต่ก็ไม่เคยได้สัมผัสกับริมฝีปากของเธอเลยสักครั้งซึ่งความจริงแล้วพระเอกตั้งใจให้เขาเห็นเช่นกันเพราะแอบเห็นตั้งแต่เขาเดินเข้ามาแล้วทำให้ม่อเหิงทั้งเครียดแค้นและเจ็บใจจึงเลือกที่จะเดินออกไปและไปรอเธอที่ห้องเมื่อเธอกลับมาเขาก็แกล้งทำเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรก่อนจะถามว่าเธอไปไหนมาทำให้เธอมีท่าทีอึดอัดไม่กล้าตอบเขาจึงข่มอารมณ์โกรธสุดขีดเอาไว้ในใจก่อนจะตีหน้ายิ้มเดินเข้าไปหาพร้อมบอกว่าตั้งแต่แต่งงานกันมาเธอก็ต้องอุดอู้อยู่ในวังตลอดเวลาคงเธอรู้สึกเบื่อหน้าดูจึงอนุญาตให้เธอออกไปเที่ยวงานชมบุปผาที่จะมาถึงนี้กับสาวใช้ได้ทำให้เธอดีใจมากเมื่อวันงานชมบุปผามาถึงนางเอกก็ได้นัดเจอองครักษ์ลับของตัวเองเพื่อถามความคืบหน้าเรื่องที่เธอให้เขาสืบเรื่องชายชุดดำกับลูกดอกอาบยาพิษรวมทั้งอัปเดตแผนรอบสังหารพระเอกให้ฟังด้วยว่าเขาถูกเธอวางยาพิษไป2 รอบแล้วแต่ก็ยังรอดไปได้ทำให้องครักษ์รู้สึกเป็นกังวลเธอจึงบอกให้เขาวางใจได้เธอจะไม่ลามมือง่ายๆแน่จากนั้นทั้ง2 คนก็แยกกันไปทำภารกิจทำให้พระเอกที่แอบตามเธอมาเห็นเข้าพอดีจึงเข้ามาถามว่าเธอนัดพบกับองครักษ์ลับทำไมแต่เธอก็ไม่ตอบบอกว่าเรื่องของเธอเขาไม่ต้องมายุ่งและพยายามเดินหนีไปแต่เขาก็เดินตามไม่ห่างจนกระทั่งหอบุปผาได้ประกาศกิจกรรมงานประกวดสาวงาม4 แคว้นขึ้นที่สุดยอดโฉมงามของแต่ละแคว้นได้เข้าร่วมด้วยพระเอกจึงใช้โอกาสนี้ผลักนางเอกให้ลงไปกลางเวทีทันทีทั้งยังขวางไม่ให้เธอหนีไปอีกเธอจึงแย่งดาบในมือเขามาเพื่อหวังจะเล่นงานเขาจึงแสดงกระบวนท่าต่อสู้ที่เคยฝึกด้วยกันกับเธอพร้อมกระซิบถามข้างหูเธอไปด้วยว่าเธอนัดเจอองครักษ์ลับทำไมเธอจึงบอกว่าเพื่อให้จัดการเอาชีวิตของเขาพระเอกจึงเปิดโอกาสให้เธอได้ลงมือสังหารแต่เธอก็ทำไม่ลงจึงทิ้งดาบและเดินหนีไปแต่ก็ถูกเฒ่าแก่ร้านลึงตัวให้เข้าร่วมกิจกรรมแสดงทักษะด้านอื่นๆต่ออีกเธอจึงต้องเข้าร่วมอย่างเลี่ยงไม่ได้ซึ่งเป็นกิจกรรมเขียนความปรารถนาในใจที่มีต่อคนที่มีบุพเพร่วมกันซึ่งผู้ชายหลังผ้าม่านก็คือพระเอกทั้ง2 คนจึงได้เผยปมในใจที่ทำให้พวกเขาต้องมาถึงจุดแตกหักนี้ต่อกันจากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปนางเอกไปตามหาสาวใช้ที่มากับเธอเพื่อจะกลับเข้าวังพร้อมกันส่วนพระเอกบังเอิญเจอกับม่อเหิงที่ทางออกพอดีเขาจึงต่อว่าพระเอกทันทีที่ตามตอแยนางเอกไม่เลิกแต่พระเอกก็ไม่สนใจและจะเดินหนีไปม่อเหิงจึงพูดตามหลังไปว่าหรือเขาอยากให้เรื่องในอดีตระหว่างพระเอกกับนางเอกนั้นถูกเปิดเผยต่อสาธารณะทำให้เขาโกรธมากจึงลากม่อเหิงออกไปด้านนอกทันทีจากนั้นสาวใช้ที่ติดตามนางเอกมาก็รีบไปบอกเธอให้รู้ว่าพระเอกกับม่อเหิงกำลังทะเลาะกันอยู่ด้านนอกเมื่อเธอวิ่งออกไปก็เห็นพระเอกผลักม่อเหิงตกจากหลังคาพอดีทำให้เธอกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจก่อนจะรีบวิ่งตามไปช่วยเขาพระเอกที่เห็นเธอเข้าจึงรีบมาหาทันทีและพยายามอธิบายว่าสิ่งที่เธอเห็นมันไม่ใช่ความจริงแต่เธอก็ไม่ฟังเพราะเสียใจจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วจึงต่อว่าด่าทอเขาชุดใหญ่ที่เขานั้นพรากทุกคนที่เธอรักไปหมดไม่ว่าจะญาติของเธอแม่และลูกแล้วยังม่อเหิงอีกทำไมคนที่สมควรตายไม่เป็นเขาและตบหน้าเขา1 ทีพระเอกจึงได้แต่ยืนนิ่งอึ้งและปล่อยเธอไปเช้าวันต่อมาทหารทุกคนพยายามออกค้นหาม่อเหิงกันสุดกำลังแต่เพราะเขาตกลงไปในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากจึงไม่ได้เบาะแสอะไรมาเลยพระเอกจึงสั่งให้ค้นหาเต็มที่ห้ามหยุดหากตายก็ต้องพบศพ10 วันผ่านไปในที่สุดก็เจอร่างของม่อเหิงลอยโผล่ขึ้นมาแต่สภาพศพนั้นไม่เหลือเขาเดิมเลยสักนิดห
ฮองเต้จึงให้จัดงานศพให้เขาอย่างสมเกียรติปฏิบัติตามกฎของราชวงศ์อย่างเคร่งครัดนางเอกซึ่งเป็นพระชายาจึงต้องถูกฝังไปพร้อมกับพระสวามีด้วยแต่พระเอกไม่ยอมจึงเข้าไปขัดขวางเอาไว้ชิงตัวเธอออกมาพร้อมประกาศว่าเขาจะแต่งงานกับเธอเพราะเธอยังไม่ได้ถูกนับเข้าราชวงศ์จึงไม่นับว่าเป็นพระชายาของรัชทายาทแม้นางเอกจะไม่ยินยอมและยินดีที่จะถูกฝังมากกว่าเขาก็ไม่สนใจจับถือปล้ำต่อหน้าลงศพทันทีจากนั้นก็พาเธอกลับไปกับเขาเมื่อสงบสติอารมณ์ลงนางเอกก็มานั่งคิดทบทวนดูว่าทำไมพระเอกถึงต้องพยายามแย่งตัวเธอกลับมาให้ได้เพราะอะไรกันหรือเพราะกลัวเธอจะฟ้องฮองเต้ว่าเขาคือคนที่ทำให้หม้อเหิงตายก่อนจะมีคันที่คนหนึ่งเข้ามาหาเชิญเธอไปพบฮองเต้ทำให้เธอรู้สึกดีใจเพราะคิดว่าฮองเต้จะสืบสวนเรื่องสาเหตุการตายของหม้อเหิงจึงตามคันที่ออกไปแต่ความจริงแล้วเป็นคนของไทเฮาเพราะนางอิจฉาที่นางเอกได้รับความสนใจจากพระเอกทั้งที่นางนั้นแอบชอบเขามาตลอดแต่เขาก็ไม่เคยสนใจนางเลยจนนางต้องกลายมาเป็นภรรยาของปู่ผู้ชายที่ตัวเองชอบแทนยิ่งทำให้ความปรารถนาที่นางมียิ่งไกลออกไปไม่มีทางจะสมหวังได้จึงนำความคับแค้นใจทั้งหมดที่มีไปลงที่นางเอกแทนนางเอกจึงพยายามหนีแต่ก็ถูกคนของไทเฮาล้อมหน้าล้อมหลังเอาไว้หมดทำให้นางโกรธนางเอกมากจึงจะใช้แส้เคี่ยนตีแต่พระเอกเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันก็จึงถามกับไทเฮาว่านางจับนางเอกมาเพื่อลงโทษข้อหาอะไรนางจึงบอกว่าเพราะนางสืบมาได้ว่าก่อนนางเอกจะแต่งงานกับหม้อเหิงเธอนั้นเคยมีลูกมีสามีมาก่อนไม่บริสุทธิ์จึงจะลงโทษในข้อหาหลอกลวงเบื้องสูงแต่ถ้าหากเธอยอมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ก็จะปล่อยไปซึ่งจะต้องแก้ผ้าและยืนคล่อมบนเตาไฟเพื่อพิสูจน์ว่าเคยผ่านการมีลูกมาแล้วจริงหรือไม่พระเอกจึงตอบกลับไปว่าตอนนี้นางเอกเป็นพระชายาของเขาแล้วเป็นคนของเขาดังนั้นเขาจะพิสูจน์เองคนอื่นไม่ต้องสอดมือมายุ่งก่อนจะอุ้มเธอออกไปทันทีเมื่อกลับไปถึงห้องนางเอกก็เล่นละครสานต่อที่พระเอกเกริ่นเอาไว้ทันทีเพราะไทเฮาตามมาดูพวกเขาถึงที่ห้องพระเอกจึงเล่นตามเธอไปทำให้ไทเฮาถึงกับทนดูไม่ไหวจะบุกเข้าไปจัดการนางเอกให้รู้แล้วรู้รอดแต่ยายเท่าข้างกายห้ามนางเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ไม่มีหลักฐานที่จะมาเอาผิดเธอได้เมื่อไทเฮาไปแล้วนางเอกก็ผลักพระเอกออกทันทีและทำท่ารังเกียจเขาทำให้เขารู้สึกน้อยใจสุดๆไม่พอสายตาเธอยังจับจ้องไปที่มีดสั้นอยู่ตลอดเวลาอีกเขาจึงเอาผ้ามาปิดตาเธอไว้ก่อนจะบอกว่าเขาให้โอกาสเธอจัดการเขา3 ครั้งเท่านั้นพร้อมกับยื่นมีดสั้นใส่มือเธอด้วยนางเอกจึงพยายามสุดความสามารถที่จะทำร้ายเขาให้ได้เมื่อครบ3 ครั้งเขาจึงจับตัวเธอเอาไว้เธอจึงพยายามขัดขืนจนทั้งสองล้มลงไปกองกับพื้นทำให้แผลเก่าพระเอกเกิดกำเริบขึ้นมาองครักษ์คนสนิทได้ยินเสียงเอะอะจึงเข้ามาช่วยก่อนจะต่อว่านางเอกที่พระเอกอุตส่าห์ทำทุกอย่างยอมรับโทษจากฮองเต้เพื่อช่วยชีวิตเธอแต่เธอกลับคิดจะทำร้ายเขาพระเอกจึงให้องครักษ์หยุดพูดทำให้เขาอารมณ์เสียจึงยัดยาสำหรับทาแผลใส่มือนางเอกก่อนจะเดินออกไปทำให้เธอรู้สึกสับสนแต่ก็ยอมช่วยทายาที่แผลให้ก่อนจะออกไปพระเอกจึงรีบเข้าไปกอดเธอเอาไว้ขอร้องอย่าไปจากเขาทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวแต่ก็เลือกที่จะออกไปอยู่ดีและกลับไปคิดทบทวนนึกถึงเรื่องเก่าๆที่เขาเคยมอบกุญแจขอพรอายุยืนให้กับเธอบอกว่าเป็นของขวัญสำหรับลูกของพวกเขาก็รู้สึกเสียใจและเริ่มเอะใจขึ้นมาว่าพระเอกนั้นดูเหมือนจะยังรักเธอมากอยู่ที่สำคัญเขายังห่วงลูกมากด้วยหรือความจริงแล้วเธอจะเข้าใจเขาผิดไปทั้งคิดไปและดื่มเหล้าย้อมใจไปด้วยก่อนพระเอกที่เพิ่งดื่มเหล้าย้อมใจมาเช่นกันจะบุกเข้ามาในห้องของเธอจากนั้นทั้ง2 คนก็เริ่มบรรเลงเพลงรักกันพระเอกจึงขอเริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้งซึ่งเธอก็ไม่ขัดขืนก่อนเขาจะเหลือบไปเห็นจี้หยกประจำตัวของหม้อเหิงวางอยู่บนโต๊ะของเธอจึงคิดว่าเธอเมาจนเห็นเขาเป็นหม้อเหิงจึงเสียใจและจะออกไปแต่นางเอกดึงเขาเอาไว้เช้าวันต่อมานางเอกตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองได้นอนอยู่บนเตียงแล้วจึงรู้สึกตกใจว่าเรื่องเมื่อคืนคงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกนะเมื่อสาวใช้เข้ามาเธอจึงถามกับสาวใช้ดูนางจึงบอกว่าเมื่อคืนพระเอกอยู่กับเธอทั้งคืนและเพิ่งจะออกไปเมื่อกี้ทำให้เธอร้อนใจมากจึงรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วตามออกไปทันทีพอเห็นหน้าเขาเธอก็ทำใจพูดดีกับเขาไม่ได้จึงว่าถึงแม้เขาจะขังเธอไว้ที่นี่ก็อย่าคิดจะทำอะไรตามใจได้เลยเธอไม่หลงกลยุทธ์ทุกกายของเขาหรอกเขาจึงว่าเธอคุ้มข้างอะไรตั้งแต่เช้าก่อนจะเดินจากไปนางเอกจึงพูดไม่ออกก่อนจะรู้ตัวว่าหยกประจำตัวหายไปจึงตามหาไปทั่วพระเอกที่หันกลับมามองเห็นท่าทางร้อนใจของเธอก็คิดว่าเธอคงจะหาหยกของหม้อเหิงที่เขาแอบหยิบมาอยู่เพราะเมื่อคืนเธอละเมอเรียกเขาว่าสามีอีกทั้งยังวางหยกคู่กายของหม้อเหิงไว้ใกล้ๆอีกจึงนึกว่าเธอละเมอหาเขาจึงรู้สึกเสียใจทั้งคู่จึงไม่ได้สานต่อเพลงรักกันเขาจึงส่งเธอเข้านอนและได้แต่กลด่าตัวเองในใจว่าตัวเองคงโง่ไปแล้วที่เก็บผู้หญิงที่อยากฆ่าตนเอาไว้ข้างกายแบบนี้จึงเลือกแขวนหยกชิ้นนั้นไว้บนต้นไม้ให้เธอก่อนจะเดินจากไป
เมื่อนางเอกกลับเข้ามาในห้องก็เจอไทเฮาที่พาคนมาค้นห้องของตัวเองอยู่นางจึงบอกกับนางเอกไปว่านางเจอหลักฐานที่จะใช้เล่นงานนางเอกได้แล้วนั่นก็คือกุญแจขอพรอายุยืนที่เอาไว้ใช้ขอพรให้กับบุตรซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถยืนยันได้ว่าเธอเคยผ่านการมีลูกมาก่อนจึงจะออกราชองค์การไล่เธอออกจากวังไปทันทีโทษฐานหลอกลวงเบื้องสูงจากนั้นก็คว้างกุญแจใส่เธอก่อนจะเดินออกไปทำให้นางเอกเสียใจมากจึงนึกน้อยใจจึงไปนั่งเผากระดาษเส้นไหว้แม่ของเธอและลูกน้อยพร้อมเล่าความทุกข์ใจให้แม่ฟังจนพระเอกเข้ามาเจอเขาจึงคิดว่าเธอเส้นไหว้หม้อหึงที่จากไปอยู่จึงรู้สึกโกรธมากจึงบอกให้เธอรู้ตัวว่าตอนนี้เธอเป็นภรรยาของเขาแล้วยังจะนึกถึงใจอื่นอีกทำไมและแย่งห่อผ้าที่เธอกอดเอาไว้ขว้างใส่กองไฟไปทำให้เธอตกใจมากจึงรีบเข้าไปหยิบมันออกมาทำให้พระเอกยิ่งโมโหเพราะคิดว่ามันเป็นของแทนใจของหม้อเหิงทั้งสองคนจึงทะเลาะกันเธอจึงว่าต่อไปนี้เธอจะไม่ใจอ่อนกับเขาอีกแล้วคนชั่วที่กำจัดได้แม้กระทั่งญาติสนิทของตัวเองไม่ว่าจะพี่ชายแม่เธอหรือลูกของพวกเขาพระเอกจึงปฏิเสธทันทีว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำเขาไม่มีวันทำร้ายลูกในไส้ได้ลงหรอกก่อนจะขอให้เธอเชื่อใจเขาแต่เธอก็ไม่ฟังเขาจึงให้เธอจัดการเขาเลยหากคิดว่าเขาเป็นคนทำจริงเธอจึงแทงเขาทันทีด้วยความโมโหก่อนจะวิ่งหนีไปและเดินชนเข้ากับขันทีคนหนึ่งที่เดินผ่านมาจนของในมือของเขาล่วงหล่นกระจายทำให้เธอบังเอิญเห็นลูกดอกที่เหมือนกับที่แม่ของเธอโดนจนเสียชีวิตไปจึงยิ่งมั่นใจว่าเป็นฝีมือของพระเอกจึงคิดจะคืนมันให้กับเขาจึงกลับไปหาเขาที่ห้องแต่เขาก็ไม่อยู่แล้วจากนั้นสาวใช้คนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาบอกนางเอกว่าพระเอกไปดูการแสดงร่ายรำที่นางรำกำลังทำการแสดงอยู่เธอจะไปหาเขาหรือไม่นางเอกจึงถามว่าอยู่ที่ไหนจากนั้นเธอก็ปลอมตัวเป็นนางรำเข้าไปร่วมไล่รำกับนางรำเหล่านั้นด้วยเพื่อหวังใช้โอกาสนี้เล่นงานเขาทำให้พระเอกที่กึ่งเมากึ่งได้สติเพราะเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อยู่เห็นนางเอกที่แฝงตัวเข้ามาก็นึกถึงเรื่องวันๆอีกครั้งที่เธอเคยเต้นระบำให้เขาดูจึงเรียกเธอเข้าไปใกล้ๆนางเอกจึงจะใช้จังหวะนี้แทงเขาแต่ไทเฮาโผล่เข้ามาขัดจังหวะซะก่อนทั้งยังบอกให้เธอเต้นให้ดูด้วยก่อนจะหยิบอาหารปลาลงพื้นจนเธอลื่นและเผลอทำกุญแจขอพรหล่นออกมาทำให้พระเอกจำได้ว่ามันคือของขวัญที่เขาเคยมอบให้นางเอกเอาไว้เพื่อให้ลูกจึงปฏิปต่อเรื่องราวก่อนหน้านี้ได้ว่าที่เธอเผากระดาษเส้นไหว้นั้นเธอทำเพื่อลูกของพวกเขาเมื่อนางเอกจะก้มลงไปเก็บกุญแจไทเฮาก็เหยียบมันเอาไว้ก่อนจะตีออกไปด้านนอกก่อนจะบอกว่าเธอเต้นเสร็จแล้วจะอนุญาตให้ไปเก็บนางเอกจึงต้องเต้นต่อและใช้กระโปรงทำให้ไฟดับระหว่างนั้นพระเอกที่ยังบาดเจ็บจากแผลที่ถูกแทงก่อนหน้านี้ก็ค่อยๆคลานลงไปเก็บกุญแจขอพรนั้นนางเอกจึงใช้โอกาสนี้แทงเขาทันทีทำให้เขาเสียใจมากจึงตัดพ้อว่าสุดท้ายเธอก็เลือกที่จะไม่เชื่อใจเขาเธอจึงบอกว่าบุญคุณความแค้นระหว่างเธอและเขาก็ให้มันจบลงตรงนี้ก่อนจะจากไปเมื่อไทเฮาจุดเทียนให้กลับมาสว่างเหมือนเดิมนางก็เห็นพระเอกถูกแทงกระอักเลือดแน่นิ่งไปแล้วจึงร้อนใจมากรีบเรียกให้คนตามหมอหลวงมาทันทีส่วนนางเอกก็รีบหลบหนีออกนอกวังไปทันทีเพื่อไปเจอกับองครักษ์ลับของตนเขาจึงชวนเธอรีบหนีออกจากเมืองไปด้วยกันแต่เธอเลือกที่จะอยู่รอฟังข่าวให้แน่ใจก่อนว่าพระเอกตายแล้วจริงๆจึงจะไปองครักษ์จึงบอกกับเธอว่าเขาตามสืบเรื่องลูกดอกอาบยาพิษมานานแล้วแต่ก็ไม่เคยพบเบาะแสเลยแต่จู่ๆวันนี้นางเอกกลับหามันพบมันช่างเป็นลิขิตสวรรค์จริงๆอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้ทำให้นางเอกนึกเอะใจขึ้นมาเพราะปกติพระเอกไม่ใช่คนที่ประมาทเลินเล่อก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าคันที่เธอเจอและเดินชนนั้นเธอไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนด้วยซ้ำไม่พอยังเจอลูกดอกพอดีในตอนที่ต้องการอีกด้วยหรือความจริงแล้วกำลังมีคนยืมมือเธอช่วยกำจัดพระเอกอยู่ทำให้เธอยิ่งร้อนใจขึ้นไปอีกก่อนจะมีทหารกลุ่มหนึ่งถือประกาศออกค้นหาเธอไปทั่วเมืองเธอจึงต้องรีบไปซ่อนตัวเมื่อทหารออกไปกันหมดแล้วเธอก็แน่ใจว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรผิดพลาดเธอจึงจะกลับไปตามสืบให้รู้เรื่องแต่องครักษ์ห้ามเอาไว้แต่เธอก็ไม่ฟังเพราะสงสัยว่าหากคนชุดดำกลุ่มนั้นคือคนของพระเอกทำให้พวกเขาจะต้องยืมมือเธอจัดการพระเอกด้วยจึงจะกลับไปองครักษ์จึงยอมบอกให้เธอรู้ว่ากลุ่มคนชุดดำนั้นเป็นทหารเรียนตายจากราชวังก่อนแต่คนที่อยู่เบื้องหลังพวกเขานั้นเป็นใครเขาเองก็ไม่รู้เพราะตามสืบไม่เคยได้ทำให้นางเอกยิ่งรู้สึกผิดกับพระเอกจึงต่อว่าองครักษ์ที่ไม่ยอมบอกให้เธอรู้เรื่องนี้ทำให้นางเอกทั้งรู้สึกผิดและเสียใจจึงรีบกลับไปทันทีแม้ว่าการกลับไปครั้งนี้จะมีความเสี่ยงถึงแก่ชีวิตก็ตามยังไงเธอก็ต้องรู้ความจริงให้ได้จึงกลับเข้าไปมอบตัวและขอพบพระเอกด้วยแต่ไทเฮาไม่ยอมและสั่งให้คนจับเธอไปประหารทันทีทหารของพระเอกจึงรีบเข้าไปรายงานเขาที่เพิ่งฟื้นให้รู้เรื่องทันทีเขาจึงไปดักรอเจอเธอด้านนอกในระหว่างที่เธอกำลังถูกกุมตัวไปที่ลานประหารเมื่อเธอเห็นหน้าเขาจึงถามว่าเขาไม่เป็นอะไรใช่ไหมเขาจึงถามกลับไปว่าทำไม
เธอเห็นเขายังอยู่ดีจึงรู้สึกผิดหวังงั้นหรือก่อนจะเอื้อมมือไปสัมผัสกับหิมะก่อนจะเอ่ยออกมาอย่างแผ่วเบาว่าดูเหมือนว่าดอกสาลี่จะบานแล้วทำให้ทั้งสองคนนึกถึงวันที่เคยดูดอกสาลี่บานในช่วงหิมะตกด้วยกันจากนั้นนางเอกก็เอ่ยถามกับพระเอกว่าเธอมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามเขาให้รู้แน่ชัดเขาจึงเรียกเธอให้เข้าไปหาใกล้ๆก่อนองครักษ์ลับของเธอจะโผล่ออกมาเพื่อมาช่วยเธอพร้อมบอกว่าแผนการทุกอย่างเขาเป็นคนคิดเองยุยงให้เธอมาจัดการพระเอกเองพระเอกจึงสั่งให้คนจับตัวเขาเอาไปขังไว้เพื่อรอวันประหารต่อไปนางเอกจึงขอร้องให้เขาปล่อยคนของเธอไปเธอขอยอมรับผิดทุกอย่างเองพระเอกจึงให้เธอรับปากเขาเรื่องหนึ่งก่อนซึ่งเธอก็ตกลงเขาจึงสกัดจุดข่มพิษร่างกายของตัวเองเอาไว้จากนั้นก็ให้ทุกคนออกไปจากตรงนั้นให้หมดก่อนจะเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆและพยุงเธอลุกขึ้นมาจากนั้นก็มอบกุญแจขอพรของลูกคืนให้กับเธอก่อนจะเอ่ยว่าเขาต้องการให้เธออยู่กับเขาเป็นเวลา1 วันจากนั้นก็มอบเสื้อคลุมให้กับเธอก่อนจะพาเธอออกไปเช้าวันต่อมาพระเอกพานางเอกออกไปเที่ยวเล่นที่ตลาดด้วยกันเธอจึงถามกับเขาด้วยความสงสัยว่าเขาต้องการอะไรกันแน่เขาจึงรับปากกับเธอว่าหากผ่านวันนี้ไปจะบอกเรื่องทุกอย่างให้เธอฟังเองเธอจึงยอมไปเที่ยวเล่นกับเขาแต่โดยดีโดยมีไทเฮาแอบตามพวกเขามาด้วยแต่ถูกองครักษ์ลับของนางเอกตีจนสลบไปเพื่อไม่ให้เข้าไปเป็นกอขอคอระหว่างทั้งสองคนที่กำลังปรับความเข้าใจกันอยู่ซึ่งความจริงแล้วพระเอกไม่ได้จับเขาเอาไว้แค่ขู่นางเอกเท่านั้นระหว่างเดินเที่ยวเล่นด้วยกันพระเอกก็ได้สอนนางเอกยิงธนูด้วยหากถึงคราวจำเป็นเธอจะได้ใช้ปกป้องตัวเองได้จากนั้นเขาก็พาเธอไปปล่อยโคมไฟก่อนจะกระอักเลือดออกมาเพราะถูกพิษกัดกินลึกเข้าไปในร่างกายมากแล้วแต่ก็ฝืนปกปิดเธอเอาไว้จากนั้นฝนก็ตกลงมาระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเที่ยวเล่นกันอยู่นางเอกจึงขอไปซื้อร่มก่อนพระเอกจึงยืนรอเธออยู่ด้านนอกก่อนจะมีหมอดูตาบอดคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาและถึงแม้ว่าหมอดูคนนี้จะตาบอดแต่เขากลับรู้ถึงตัวตนของพระเอกได้ทั้งยังรู้อีกว่าเขาถูกพิษเหลือเวลาอีกไม่นานไม่พ้นคืนนี้ก็คงจะจากไปก่อนจะเสี่ยงทายดวงชะตาให้พร้อมกับบอกว่าเลือดของหญิงปุงยาสามารถช่วยรักษาพิษที่เขาโดนได้แต่ต้องใช้เลือดจากหัวใจของเธอเท่านั้นซึ่งหญิงปุงยาที่ว่าก็คือนางเอกทำให้พระเอกตกใจมากจึงขว้างป้ายเสี่ยงทายทิ้งทันทีและจะต่อว่าหมอดูตาบอดแต่เขากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วเมื่อนางเอกกลับมาเขาจึงรีบพาเธอไปชมวิวกลางคืนต่อทันทีแต่ระหว่างนั้นอาการของเขาก็กำเริบหนักขึ้นเรื่อยๆจึงสกัดจุดข่มมันเอาไว้แต่สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวจึงรีบหนีไปทันทีเพราะไม่อยากให้เธอเห็นสภาพใกล้ตายของเขาแต่นางเอกก็แอบตามเขาไปจนทันและเห็นสภาพทุกข์ทรมานของเขาจึงร้องไห้เสียใจออกมาที่เธอเป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้ก่อนจะรีบเช็ดน้ำตาและบอกกับเขาว่าชีวิตของเขาเป็นของเธอหากเธอไม่อนุญาตเขาก็ห้ามจากไปพระเอกจึงตอบกลับไปว่าตั้งแต่เขาได้เจอกับเธอชีวิตเขาก็มีแต่โชคร้ายวุ่นวายไปหมดพูดจาขับไล่ใส่ส่งให้เธอไปให้ไกลจากเขาแต่เธอก็ไม่ไปพระเอกจึงได้แต่ขอร้องให้เธอทิ้งเขาไปเพราะเขาไม่อาจปกป้องเธอได้อีกแล้วและเขาก็ได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้ให้หมดแล้วโดยให้เธอหนีออกไปทางด้านตะวันออกองครักษ์ลับของเธอจะรออยู่ที่นั่นและพาเธอกลับไปยังบ้านเกิดแต่เธอก็ไม่ยอมพร้อมกับกอดเขาเอาไว้แน่นจากนี้ไปเธอจะไม่ไปจากเขาเด็ดขาดก่อนเขาจะกระอักเลือดออกมาอีกรอบและสลบไปนางเอกจึงต้องพาพระเอกไปหาที่พักใกล้ๆและตัดสินใจใช้เลือดจากหัวใจของตัวเองเพื่อช่วยรักษาชีวิตของเขาเอาไว้เพราะเธอแอบหยิบป้ายเสียงทายที่หมอดูตาบอดมอบให้กับเขามาจึงรู้วิธีที่จะช่วยรักษาเขาเพราะตัวเธอเองได้ฝึกดื่มยาสมุนไพรมาตั้งแต่ยังเล็กๆเลือดจึงสามารถใช้ถอนพิษได้ทำให้พระเอกถึงฟื้นคืนสติกลับมาได้และเกิดอาการคลุ้มคลั่งเธอจึงต้องปลอบโยนเขาจากนั้นทั้งสองคนก็ได้บรรเลงเพลงรักกันท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกหิมะตกโปรยปลายส่วนด้านไทเฮานางก็ถูกองครักษ์ของนางเอกจับตัวขังเอาไว้ที่โรงเก็บฟืนแห่งหนึ่งนางจึงต่อว่าเขาไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงตนเป็นถึงไทเฮากล้าดียังไงถึงได้มาทำกับเธอแบบนี้องครักษ์จึงบอกไปว่าดูยังไงเธอก็เป็นแม่นางน้อยชัดๆจะเป็นไทเฮาได้ยังไงไม่ว่าจะไปบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อเธอหรอกอย่ามาแกล้งทำตัวเป็นผู้ใหญ่นักเลยนางจึงอาละวาดต่อว่าเขายกใหญ่หากนางกลับเข้าวังได้จะสั่งคนถลกหนังเขาออกมาทำกองเลยคอยดูเขาจึงบอกนางเลิกเสแสร้งได้แล้วตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยเห็นไทเฮาที่อายุน้อยเท่านางมาก่อนเลยทำให้นางถึงกับพูดไม่ออกและสงบสติอารมณ์ลงก่อนจะทำหน้าร้องไห้นึกถึงเรื่องในอดีตที่ตนนั้นเคยแอบตามพระเอกไปถึงสนามรบทำให้พ่อของเธอโกรธมากเพราะทำให้ชื่อเสียงของวงตระกูลด่างพร้อยจนไม่มีใครกล้าที่จะมาสู่ขอพ่อของเธอจึงให้เธอแต่งงานกับอดีตฮ่องเต้ที่อายุรุ่นปู่ของเธอได้เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงกลับคืนมาเพราะหากเธอไม่ยอมน้องสาวของเธอที่ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องแต่งแทนทำให้เธอต้องจำใจยอมแต่งงานเพื่อไม่ให้น้องถูกพรากชีวิตวัยเยาว์ไป
หลังจากแต่งงานไม่นานอดีตฮ่องเต้ก็สวรรคตจึงทำให้เธอกลายเป็นไทเฮานับแต่นั้นมาเมื่อองครักษ์นางเอกได้ฟังจบก็รู้สึกเห็นใจจึงยอมแก้มัดให้และชวนดื่มเหล้าด้วยกันทั้งยังพูดปลอบใจให้เธอรู้สึกดีขึ้นอีกด้วยไม่พอเขายังพาเธอไปเที่ยวเล่นขี่ม้าให้อารมณ์ดีอีกทำให้เธอรู้สึกสนุกและมีความสุขมากโดยที่ชีวิตนี้ของเธอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนด้านพระเอกนางเอกเช้าวันต่อมาเขาก็ได้สติและดีขึ้นมากเขาจึงถามกับนางเอกว่าเธอยอมใช้เลือดตัวเองเพื่อช่วยเขางั้นหรือเธอจึงบอกว่าเขาสัญญากับเธอแล้วว่าจะบอกเรื่องทุกอย่างให้ฟังจึงปล่อยให้เขาตายไม่ได้เขาจึงถามกลับไปว่าเธอคือคนที่พยายามจะฆ่าเขามาตลอดแต่ก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้เช่นกันจนถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่รู้ใจตัวเองอีกหรือเธอจึงได้แต่เงียบไปก่อนจะถามกับเขาว่าเรื่องในตอนนั้นความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ใช่ฝีมือของเขาหรือไม่ก่อนจะได้ยินเสียงของชายชุดดำกลุ่มหนึ่งกำลังประชุมกันถึงแผนการใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอยู่ห้องข้างๆพร้อมกับว่าพระเอกกับนางเอกได้หมดสติไปแล้วแถมพระเอกยังดูเหมือนถูกพิษจะเหลือเวลาอีกไม่มากด้วยต้องจัดการซะอย่าให้รอดไปได้ส่วนนางเอกนายท่านให้ไว้ชีวิตเธอเอาไว้ก่อนทำให้นางเอกได้ยินจึงรีบไปยืนแอบฟังอยู่ตรงประตูพวกมันจึงพูดต่อว่าก่อนหน้านี้ได้จัดการลูกชายของพระเอกกับนางเอกไปแล้วถ้าจัดการทุกคนทั้งหมดพร้อมกันตั้งแต่ตอนนั้นปัญหาก็คงไม่บานปลายมาถึงตอนนี้ทำให้นางเอกโกรธมากจึงจะเข้าไปจัดการโจรกลุ่มนี้แต่พระเอกห้ามเอาไว้ขอให้เธอสงบสติอารมณ์ลงก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะลงมือเพราะฝ่ายของตนยังบาดเจ็บกันอยู่เกรงว่าสู้ไปก็คงไม่อาจชนะได้ก่อนโจรจะไหวตัวทันทั้งสองคนจึงต้องรีบหนีเอาตัวรอดทันทีพระเอกกับนางเอกจึงหนีไปหลบที่เรือนป่าไผ่นางเอกจึงบอกกับพระเอกว่าหัวหน้าโจรคนนั้นนั่นแหละที่เป็นคนสังหารแม่ของเธอและลูกของพวกเขาและยังบอกว่าเป็นคำสั่งของพระเอกอีกด้วยพร้อมบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดขึ้นที่นี่โดยที่เธอไม่สามารถช่วยอะไรทั้งแม่และลูกได้เลยพระเอกจึงบอกกับเธอว่าเขาไม่เคยออกคำสั่งแบบนั้นเลยพร้อมขอให้เธอเล่าทุกอย่างให้เขาฟังว่าหลังจากเขาออกไปเกิดอะไรขึ้นกับเธอซึ่งเหตุการณ์สุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นกับนางเอกในวันที่สูญเสียแม่และลูกที่เพิ่งคลอดนั้นเธอกับพระเอกก็อยู่ด้วยกันปกติดีเช่นทุกวันแต่ในช่วงหัวค่ำวันนั้นเธอปวดท้องใกล้คลอดเต็มทีพระเอกจึงออกไปตามแม่ของเธอให้มาช่วยแต่ในตอนนั้นนางเอกเสียเลือดมากทั้งยังคลอดยากแม่ของเธอจึงให้พระเอกรีบออกไปตามหมอทันทีแต่เขากลับหายไปนานมากจนเธอคลอดลูกแล้วก็ยังไม่กลับมาเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาหลังจากสลบไปจึงถามหาเขาทันทีแม่ของเธอจึงบอกว่าเขากลับไปเป็นองค์ชายที่ชิงซัวแล้วและยังฝากคำพูดไว้อีกว่าเรื่องระหว่างพวกเขาทั้งสองคนเป็นการเล่นสนุกเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นแต่เธอก็ไม่ปักใจเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงก่อนจะมีโจรกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาชิงตัวลูกไปไม่พอยังทำร้ายแม่ของเธอจนเสียชีวิตอีกแม้ว่าเธอจะขอร้องอ้อนวอนพวกเขาสุดกำลังพวกเขาก็ไม่สนใจอ้างว่าเป็นคำสั่งของพระเอกให้กำจัดแม่และลูกของเธอทำให้เธอเสียใจมากจนแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปจากนั้นก็ร้องไห้จนสลบไปก่อนจะหันมาถามกับเขาว่าตอนนั้นที่เขาหายไปเขาหายไปไหนพระเอกจึงบอกว่าตอนนั้นแม่ของเธอให้เขาออกไปตามหมอเพราะเธอคลอดยากแต่พอออกมาได้กลางทางก็ถูกโจรชุบดำกลุ่มหนึ่งดักเล่นงานเหมือนกันอีกทั้งพวกเขายังประกาศว่านางเอกได้รับราชโองการตกลงแต่งงานกับม่อเหิงแล้วหากใครขัดขวางก็ให้กำจัดทิ้งทันทีเขาจึงต้องต่อสู้กับโจรกลุ่มนั้นและถูกพวกนั้นชิงแหวนหยกไปด้วยกว่าจะจัดการพวกนั้นได้หมดเขาก็บาดเจ็บสาหัสเช่นกันแต่ก็พยุงร่างกลับมาหาเธอที่เรือนไม้ไผ่จนได้แต่กลับไม่พบใครที่นี่แล้วและเป็นลมหมดสติไปอีกคนเมื่อฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองได้กลับไปยังวังหลวงแล้วจึงจะรีบกลับมาหาเธอกับลูกอีกครั้งแต่องครักษ์ข้างกายบอกกับเขาว่าลูกได้เสียชีวิตแล้วส่วนคนอื่นหาไม่พบทำให้พระเอกกับนางเอกเสียใจมากเมื่อรู้ความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตนพระเอกจึงถามกับเธอว่าตอนนั้นเธอได้รับหนังสืออภิเษกสมรสกับม่อเหิงทำไมถึงไม่บอกเขาเธอจึงบอกว่าเธอปฏิเสธไปแล้วแต่แม่ของเธอกลับรับมันโดยพละการและนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้แม่ของเธอถูกฆ่าปิดปากด้วยก็เป็นได้ก่อนโจรกลุ่มนั้นจะตามทั้งสองคนมาถึงเรือนไผ่กลางป่าพระเอกจึงฮึดสู้กับโจรกลุ่มนั้นสุดกำลังแต่เพราะเขาสูญเสียกำลังภายในไปมากจึงไม่อาจต่อกรกับกลุ่มโจรได้นางเอกจึงใช้ทักษะการยิงธนูที่เขาเคยสอนเธอนำออกมาใช้ในยามจำเป็นทำให้พระเอกใช้โอกาสนี้จัดการพวกมันได้หัวหน้ากลุ่มโจรจึงเลือกปิดชีพตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกจับกลับไปสอบสวนทันที
ทำให้พระเอกกับนางเอกไม่ได้เบาะแสของคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดมาหลังจากผ่านเหตุการณ์เลวร้ายเฉียดตายครั้งนี้ไปด้วยกันได้พระเอกกับนางเอกได้เคลียร์ปมในใจที่มีต่อกันจนหมดสิ้นทั้งสองคนก็กลับเข้าวังไปพร้อมกันพร้อมสัญญาว่าต่อจากนี้ไปจะไม่แยกจากกันอีกแต่หลังจากนั้นไม่นานองค์รัชทายาทที่ทุกคนต่างคิดว่าได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วก็กลับมาพระเอกจึงรีบออกไปหาทันทีพร้อมกล่าวขอบคุณเขาที่ทำให้ตนมีวันนี้กับนางเอกได้ก็เพราะอุบัติเหตุครั้งก่อนที่ใครๆต่างคิดว่าเขาจากไปแล้วม่อเหิงจึงบอกว่าในเมื่อเขากลับมาแล้วนางเอกก็ต้องกลับมาเป็นพระชายาของตนตามเดิมก่อนนางเอกจะวิ่งตามพระเอกออกมาดูจึงรู้สึกตกใจที่เห็นม่อเหิงดูปกติดีทุกอย่างทั้งที่ตกจากหลังคาสูงขนาดนั้นและยังตกลงในแม่น้ำที่เชี่ยวกรากอีกม่อเหิงเห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยของเธอจึงรีบชิงพูดก่อนว่าเหตุการณ์ในวันนั้นโชคดีที่ได้ชาวบ้านช่วยเหลือเอาไว้และช่วยดูแลในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเขาจึงฟื้นตัวได้เร็วพอหายดีก็รีบกลับมาหาเธอทันทีพระเอกจึงบอกว่าตอนนี้นางเอกเป็นพระชายาของเขาแล้วต่อไปก็อย่าได้ทำตัวสนิทสนมกับเธออีกเพราะไม่อย่างนั้นคนอื่นจะเข้าใจผิดเอาได้และเกิดข่าวลือเสียหายตามมาอีกทำให้ม่อเหิงโกรธมากจึงต่อว่าพระเอกว่าที่ผ่านมาล้วนเป็นแผนการของเขาวางแผนฆ่าพี่และยังชิงภรรยาอีกพระเอกจึงว่าเขากลับเขาทำอะไรลงไปย่อมรู้ดีแก่ใจก่อนจะมีขันทีมาตามม่อเหิงให้ไปพบฮ่องเต้เขาจึงต้องรีบออกไปก่อนพระเอกจึงพานางเอกกลับเข้าห้องไปเธอจึงถามกับเขาว่าสรุปแล้วเหตุการณ์ในวันนั้นที่เขากับม่อเหิงทะเลาะกันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พระเอกจึงเล่าให้เธอฟังว่าวันนั้นหลังจากที่เขาแยกกันกับเธอม่อเหิงก็มาดักเจอเขาและพูดยั่วโมโหให้เขาโกรธบอกกับเขาว่าเธอและม่อเหิงนั้นได้แสดงความจริงใจต่อกันแล้วเขารู้อดีตของเธอหมดแล้วทุกอย่างว่าเคยแต่งงานกับพระเอกและมีลูกด้วยกันด้วยทั้งเขายังบอกอีกว่าพระเอกเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตของนางเอกอีกด้วยแต่ม่อเหิงก็ไม่ถือสาอดีตของเธอหรอกทำให้พระเอกโกรธมากจึงจะเดินหนีไปแต่ม่อเหิงก็ไม่หยุดพูดแค่นั้นยังบอกอีกว่าอะไรที่พระเอกทำให้นางเอกไม่ได้เขาจะเป็นคนทำให้เธอเองที่สำคัญไปกว่านั้นเขายังบอกอีกว่าเธอจะมีลูกให้ม่อเหิงเยอะๆหลายคนเลยทำให้พระเอกยิ่งโมโหจึงเข้าไปกระชากคอเสื้อของเขาและบอกให้เขาหุบปากพอดีกับนางเอกวิ่งออกมาเขาจึงสะบัดมือพระเอกออกเพื่อให้ตัวเองตกลงไปในน้ำเมื่อได้ฟังพระเอกเล่าทุกอย่างจนจบนางเอกจึงบอกว่าเธอไม่เคยเล่าเรื่องอดีตของเธอกับพระเอกให้ม่อเหิงฟังเลยพร้อมกับสงสัยว่าทำไมเขาจะต้องทำแบบนั้นด้วยพระเอกจึงบอกว่าเพื่อปิดบังเรื่องทหารพลีชีพเดนตายซึ่งก่อนนี้ฮ่องเต้ให้ตามสืบเรื่องนี้อย่างลับๆแต่พอม่อเหิงแกล้งตายเบาะแสก็หายไปทันทีและคิดว่าเขาน่าจะวางแผนทำการใหญ่อะไรบางอย่างในไม่ช้านี้แน่นอนนางเอกจึงบอกกับเขาไปว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจะอยู่ข้างกายเขาแน่นอนก่อนจะดึงโบผูกผมสีแดงของตัวเองออกมาพร้อมบอกว่าก่อนหน้านี้ที่อยู่จือโจด้วยกันพวกเขาเคยใช้เชือกแดงผูกข้อมือกันเอาไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพวกเขาสองคนใจเดียวกันจะไม่มีวันทรยศกันจากนั้นจู่ๆม่อเหิงก็ผูกเข้ามาดึงตัวนางเอกออกไปอ้างว่าจะพาเธอไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ด้วยกันพร้อมดึงผ้าแดงของพวกเขาเอาไว้ก่อนจะว่านางเอกเป็นภรรยาของเขาจะไม่มีวันได้แต่งงานใหม่กับคนอื่นเด็ดขาดพระเอกจึงตัดเชือกฝั่งของม่อเหิงขาดก่อนจะให้นางเอกเป็นคนเลือกว่าเธอจะอยู่กับใครซึ่งเธอก็เลือกพระเอกแต่ม่อเหิงไม่ยอมจึงไปกราบทูลให้ฮ่องเต้เป็นคนตัดสินว่าเธอควรจะอยู่หรือไปกับใครก่อนจะเดินออกไปเช้าวันต่อมานางเอกแวะไปหาม่อเหิงที่ตำหนักเพื่อนำป้ายหยกที่เขาเคยมอบมันให้เธอไปคืนให้ทำให้ม่อเหิงรู้สึกเสียใจจึงขอร้องให้เธออยู่กับเขาเพราะที่เขารอดชีวิตกลับมาได้ก็เป็นเพราะเขาคิดถึงเธออยากกลับมาหาเธอถึงได้มีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นมาและพยายามจะเข้าไปกอดเธอแต่เธอไม่ยินยอมจึงผลักเขาออกก่อนจะขอตัวออกไปทำให้เธอเดินสวนกันกับขันทีคนหนึ่งเข้าซึ่งเขาคนนั้นก็คือขันทีที่เธอเคยเดินชนมาก่อนหน้านี้และได้เจอลูกดอกอาบยาพิษด้วยจึงนึกรู้สึกสงสัยขึ้นมาว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันและไม่นานจากนั้นทั้ง3คนก็ถูกฮ่องเต้เรียกเข้าพบก่อนจะต่อว่า2 ชาย 1 หญิงแย่งสตรีคนเดียวกันช่างเป็นเรื่องน่าอับอายของราชวงศ์ยิ่งนักม่อเหิงจึงเถียงว่าทุกอย่างล้วนเป็นแผนการของพระเอกที่คิดไม่ซื่อกับเขาเพราะอยากชิงนางเอกไปฮ่องเต้จึงต่อว่าเขาทันทีว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับเป็นองค์รัชทายาทเลยจริงๆเขาจึงต้องรีบแก้ตัวใหม่ว่าเขาเข้าใจผิดไปเองพระเอกคงไม่ได้ตั้งใจฮ่องเต้ถึงกล่าวชื่นชมก่อนจะบอกให้เขากลับไปรักษาตัวที่ตำหนักตามเดิมและให้นางเอกกลับไปดูแลอยู่ข้างกายด้วยพระเอกจึงรีบแย้งขึ้นทันทีว่าควรจะถามความสมัครใจของเธอก่อนหรือไม่ว่าเธอยินดีที่จะกลับไปไหมทำให้ฮ่องเต้โกรธมากนางเอกจึงรีบตอบตกลงรับคำสั่งทันทีเพื่อยุติความขัดแย้งระหว่างพ่อลูกไม่ให้เรื่องราววุ่นวายไปมากกว่านี้เมื่อกลับไปถึงตำหนักทหารลับของเขาก็ได้เข้ามารายงานเรื่องกองกำลังทหารที่เขาได้เตรียมการเอาไว้อย่างลับๆเพื่อก่อกบฏ
ว่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วทำให้เขาพอใจมากก่อนจะไปหาไทเฮาน้อยที่เพิ่งถูกพาตัวกลับเข้าวังระหว่างเที่ยวเล่นกับองครักษ์ของนางเอกอยู่ข้างนอกเพราะต้องการยืมมือนางช่วยทำแผนการบางอย่างให้ด้านนางเอกเธอตั้งใจกลับมาอยู่กับม่อเหิงก็เพื่อแผนการบางอย่างเช่นกันเพราะอยากรู้เป้าหมายที่แท้จริงของเขาจึงต้องเล่นละครเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจจากเขาจึงต้องการพิสูจน์ว่าเธอนั้นจริงใจกับเขาจริงๆจึงอุ้มเธอขึ้นเตียงไปทันทีทำให้เธอจึงต้องเล่นละครตามน้ำเขาไปอย่างเลี่ยงไม่ได้เช้าวันต่อมาเหล่าสาวใช้ต่างซุบซิบนินทาเรื่องของนางเอกกันไปทั่วที่เธอนั้นเดี๋ยวก็เป็นพระชายาขององค์รัชทายาทเดี๋ยวก็เป็นของพระเอกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานอกจากหน้าตาจะสวยหยดย้อยแล้วก็คงจะมีทีเด็ดไม่เบาแน่เชื้อประวงศ์สองพี่น้องถึงได้ลงหัวปักหัวปั๊มทำให้พระเอกเดินผ่านมาได้ยินเข้าจึงไล่สาวใช้ขี้นินทาพวกนั้นออกไปให้หมดพอดีกับม่อหึงและนางเอกแวะมาหาไม่พอเขายังมาโอ้อวดว่าตนได้โลสำเภากับนางเอกไปแล้วเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนทำให้วันนี้ตื่นไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้สายทำให้พระเอกได้แต่แค้นใจที่ทำอะไรไม่ได้นางเอกก็เอาแต่เงียบไม่พูดอะไรออกมาสักคำม่อเหิงจึงพูดต่อว่าฮ่องเต้จะจัดงานเลี้ยงต้อนรับที่เขากลับมาจึงแวะมาชวนพระเอกไปเข้าร่วมด้วยหวังว่าจะได้เจอเขาที่งานก่อนจะพานางเอกกลับไปตกตอนเย็นทุกคนได้เข้าร่วมงานเลี้ยงต้อนรับด้วยกันฮ่องเต้จึงประกาศว่าจะให้พระเอกจัดการเรื่องในราชสำนักแทนองค์รัชทายาทชั่วคราวเนื่องจากเขาเพิ่งกลับมาจึงอยากให้ได้พักผ่อนเต็มที่ซะก่อนแต่ม่อเหิงก็ปฏิเสธว่าเขาหายดีแล้วพร้อมที่จะทำงานเต็มที่ฮ่องเต้จึงบอกปัดไปว่าตอนนี้หน้าที่ของเขาคือต้องรีบมีบุตรเพื่อสืบทอดราชวงศ์ไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นทำให้เขายิ่งรู้สึกขุ่นเคืองใจแต่ก็น้อมรับคำของฮ่องเต้เอาไว้ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่าในเมื่อตัวเขาเองก็กำลังจะมีครบทั้งภรรยาและลูกแต่พระเอกซึ่งเป็นน้องรองของเขากลับยังไม่ได้แต่งงานอย่างเป็นทางการเลยอายุก็เหมาะสมแล้วก็น่าจะมีคู่ครองได้แล้วเช่นกันซึ่งฮ่องเต้ก็เห็นด้วยม่อเหิงจึงอาสาเป็นคนจัดการเรื่องนี้ให้โดยให้นางเอกช่วยอีกแรงก่อนจะเสนอขึ้นว่าเขามีตัวเลือกอยู่ในใจหนึ่งคนเป็นธิดาของอีชินอองซึ่งดูแล้วเหมาะสมกับพระเอกเล่ากับกิ่งทองใบหยกมากก่อนจะหันไปถามความเห็นของนางเอกว่าเธอเห็นด้วยไหมทำให้เธอรู้สึกลำบากใจที่จะตอบแต่เพราะต้องเล่นละครให้เนียนเธอถึงตอบเห็นดีเห็นงามกับเขาไปทำให้ไทเฮาที่นั่งฟังอยู่ไม่พอใจมากบ่าวรับใช้คนสนิทจึงห้ามนางเอาไว้ให้ใจเย็นก่อนเมื่อได้ข้อสรุปแล้วฮ่องเต้ก็ประกาศให้ม่อเหิงจัดเตรียมงานอภิเษกสมรสได้ทำให้ม่อเหิงพอใจมากเขาจึงดื่มเหล้าจนเมาไม้เมื่องานเลี้ยงเลิกนางเอกจึงต้องพยุงเขากลับไปแต่ต่างหูที่เธอใส่ไว้ติดตัวตลอดกับหลุดหายไปเธอจึงให้สาวใช้พยุงเขากลับไปก่อนเธอจะขอหาต่างหูสักแป๊บซึ่งพระเอกเป็นคนเก็บมันเอาไว้เพื่อจะได้ใช้โอกาสนี้ได้เจอกับเธอนางเอกจึงเล่าคืนที่เธอกลับไปกับม่อเหิงให้เขาฟังว่าเธอและม่อเหิงนั้นไม่ได้มีอะไรกันตามที่เขาพูดเพราะเธอวางยาสลบในสุรามงคลของเขาทำให้เขาสลบไปก่อนที่จะได้สัมผัสเธอด้วยซ้ำส่วนไทเฮาก็ไปดักรอเจอม่อเหิงเพราะไม่พอใจที่เขาจะให้พระเอกแต่งงานกับหญิงอื่นทั้งที่รับปากนางแล้วหากนางช่วยทำงานอย่างหนึ่งให้เขาจะช่วยให้นางได้สมหวังกับพระเอกม่อเหิงจึงบอกว่าที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อให้พระเอกตัดขาดความสัมพันธ์กับนางเอกก็เท่านั้นหากเมื่อทำการใหญ่สำเร็จแล้วเขาจะทำตามที่รับปากให้นางได้แต่งงานกับพระเอกแน่นอนทำให้ไทเฮาผู้อ่อนต่อโลกจึงหลงเชื่อคำพูดของเขาจึงยอมกลับไปแต่โดยดีจากนั้นม่อเหิงก็ร้องเรียกหานางเอกเธอจึงต้องรีบแยกกันกับพระเอกมาหาเขาทันทีและพาเขากลับไปห้องด้านพระเอกเมื่อกลับไปถึงห้ององครักษ์ก็ได้เข้ามารายงานว่าเขาสกัดจดหมายฉบับหนึ่งของม่อเหิงเอาไว้ได้ซึ่งเนื้อความในจดหมายเป็นกำหนดการที่ม่อเหิงจะก่อกบฏทำให้พระเอกรู้สึกเป็นห่วงนางเอกมากจึงรีบไปหาเธอบอกเรื่องนี้ให้รู้ทันทีเพราะอยากกันเธอให้ไกลจากความขัดแย้งในราชสำนักส่งเธอกลับบ้านเกิดของตัวเองแต่นางเอกปฏิเสธเพราะเธออยากสืบความจริงคนที่อยู่เบื้องหลังทำให้ครอบครัวเธอแตกสาแหลกขาดซะก่อนว่าจะใช่ม่อเหิงหรือไม่แม้พระเอกจะบอกว่าเขาจะเป็นคนทำเองเธอก็ไม่ยอมยืนยันที่จะสืบเองเพื่อแก้แค้นให้แม่กับลูกให้ได้ทำให้พระเอกได้แต่ยอมตามใจเธอจากนั้นเขาก็ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้เพื่อปฏิเสธราชองค์การไม่ขออภิเษกกับธิดาของชินอองทำให้ฮ่องเต้โกรธมากจึงปลดเขาออกจากตำแหน่งองค์ชายทันทีทั้งยังยึดอำนาจทางการทหารของเขาด้วยก็จะสั่งกักบริเวณห้ามเขาออกจากตำหนักเป็นอันขาดจนกว่าจะเข้าพิธีอภิเษกสมรสให้เรียบร้อยในอีก3 วันข้างหน้าเช้าวันต่อมาม่อเหิงพานางเอกไปดูพระเอกที่ถูกกักบริเวณอยู่ที่ตำหนักเพื่อรอแต่งงานจากนั้นก็เรียกมือสังหารลับที่แอบซ่องสุมกำลังเอาไว้ออกมาให้เธอดูทำให้เธอตกใจมากเขาจึงบอกกับเธอว่าเขาบอกเธอแล้วว่าต่อไปนี้จะไม่ให้ใครมารังแกเธอได้อีกหากพระเอกไม่เข้ามายุ่งกับเธอและเธอก็ไม่เข้าไปยุ่งกับเขา
เขาก็จะไม่เอาชีวิตพระเอกแน่นอนทำให้นางเอกรู้สึกหวาดกลัวม่อเหิงจึงบังคับให้เธอดูทหารลับของเขาเต็มสองตาเพราะพวกเขาซ่อนตัวอยู่ทุกที่หากเธอหรือพระเอกไม่ยอมทำตามเล่นตุกติกมือสังหารก็พร้อมที่จะลงมือตลอดนางเอกจึงรับปากเขาทั้งน้ำตาว่าเธอจะทำตามที่เขาต้องการไม่พอตกตอนเย็นม่อเหิงยังทดสอบเธอด้วยการให้นำยาบำรุงไปให้พระเอกที่ตำหนักอีกอ้างว่าเพราะเขาถูกพิษไปก่อนหน้านี้จนชีพจรเสียหายจึงอยากช่วยให้เขาหายเร็วขึ้นนางเอกจึงปฏิเสธเพราะเขาให้เธอรับปากไปแล้วว่าจะไม่เจอกับพระเอกอีกม่อเหิงจึงยิ้มออกมาด้วยความพอใจก่อนจะเอากล่องยายัดใส่มือเธอไปพร้อมบอกว่าครั้งนี้เขาให้เธอไปเองดังนั้นไม่ต้องกังวลเธอจึงต้องทำตามที่เขาบอกเมื่อเธอไปถึงตำหนักของพระเอกก็เห็นสาวใช้คนหนึ่งกำลังยั่วยวนเขาอยู่ซึ่งในตอนแรกเขาก็ดูเหมือนจะเล่นด้วยก่อนจะได้สติกลับมาและจะกำจัดนางทิ้งโทษฐานที่กล้าวางยาเขาสาวใช้จึงร้องขอให้เขาไว้ชีวิตตนด้วยก่อนจะบอกว่าม่อเหิงเป็นคนส่งตนมาเพราะจับครอบครัวของตนเอาไว้ข่มขู่หากไม่ทำตามเขาจะสังหารครอบครัวของตนพระเอกจึงปล่อยนางไปและไล่ออกไปให้พ้นนางเอกที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจึงรู้สึกพอใจที่มีสามีโหดแต่รักเดียวใจเดียวเช่นเขาและคิดในใจว่าม่อเหิงตั้งใจให้เธอเอายามาให้พระเอกก็คงอยากให้เธอมาเห็นภาพบาดตาบาดใจสินะเมื่อสาวใช้ออกจากห้องไปแล้วพระเอกก็หันมาเจอนางเอกเขาจึงรีบเข้าไปหาเธอด้วยอาการคลุ้มคลั่งจะปลุกปั้มเธอให้ได้เธอจึงบอกเขาว่าเลิกเล่นละครได้แล้วเขาไม่ได้ถูกยาเย้ายวนเข้าสักหน่อยพระเอกจึงทำหน้าหงอยที่ถูกเมียจับได้ว่าโกหกเพราะความจริงเขาไวตัวทันและเอาเครื่องหอมเย้ายวนนั้นทิ้งไปก่อนแล้วก่อนจะถามกับเธอว่าเธอหึงเขาเหรอเธอจึงรีบปฏิเสธก่อนจะว่าเขาน่าจะเลือกได้ดีกว่านี้ทำให้พระเอกยิ้มอย่างพอใจจึงรีบแกล้งเธอเล่นต่องั้นเขาจะเลือกสาวคนอื่นเข้ามาดีไหมทำให้นางเอกเก็บอาการไม่อยู่ว่าตัวเองนั้นหึงก่อนจะรู้ตัวว่าคนของม่อเหิงจับตาดูพวกเขาอยู่จึงรีบเล่นละครตบตาทันทีว่าองค์รัชทายาทให้เธอนำยาบำรุงมาให้เขาจากนั้นก็มอบกล่องยาให้ไปพระเอกจึงหยิบมันไปกินทันทีทำให้นางเอกตกใจมากเพราะกลัวมันจะเป็นยาพิษจึงรีบดึงเขาเข้ามาจูบเพื่อแบ่งพิษนั้นมาให้เธอครึ่งหนึ่งหากต้องตายก็ขอตายด้วยกันจากนั้นนางเอกก็กลับตำหนักทันทีซึ่งม่อเหิงยืนรอเธออยู่เธอจึงรายงานเขาไปว่าได้มอบยาให้พระเอกแล้วและเขายังกินไปแล้วด้วยก่อนจะเดินกลับเข้าห้องไปและรีบไปหาหลักฐานต่างๆต่อจนไปเจอจดหมายลับของม่อเหิงเขาที่สำคัญสัญลักษณ์บนจดหมายยังเป็นลายเดียวกันกับลูกดอกที่สังหารแม่ของเธอด้วยเช้าวันต่อมาเธอจึงไปยังจุดนัดพบลับระหว่างเธอกับพระเอกเพื่อบอกเรื่องจดหมายที่เธอเจอและคิดว่าม่อเหิงนั่นแหละคือผู้นำเหล่าทหารพลีชีพเดนตายเขาจึงตัดสินใจจะลงมือจัดการกับม่อเหิงทันทีจากนั้นองครักษ์ก็เข้ามารายงานว่าทหารมาที่เขาให้จัดเตรียมเอาไว้ได้มาถึงแล้วและรออยู่นอกเมืองพระเอกจึงต้องรีบออกไปดูแต่ระหว่างทางกลับถูกองครักษ์ตีจนสลบไปและจับเขามัดเอาไว้ส่วนนางเอกเมื่อแยกกันกับพระเอกเธอก็จัดพิธีเส้นไหว้ป้ายวิญญาณของแม่ตัวเองนั่งคุกเข่าร้องไห้อยู่ในห้องจนม่อเหิงเข้ามาเห็นจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอจึงตีหน้าเศร้าบอกกับเขาไปทั้งน้ำตาว่าขอโทษที่เธอโกหกเขามาตลอดความจริงแล้วที่เธอแต่งงานกับเขาก็เพราะต้องการแก้แค้นให้แม่ของเธอที่จากไปม่อเหิงจึงทำท่าเห็นใจเธอที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวมานานจึงอาสาจะช่วยเธอจัดการคนคนนั้นให้พร้อมถามว่าเขาเป็นใครเธอจึงเอาลูกดอกที่เธอเก็บเอาไว้มาให้เขาดูว่ามันเป็นเพียงเบาะแสเดียวที่เธอมีทำให้ม่อเหิงได้เห็นก็ตกใจแต่ก็ตีเนียนไปว่าเขาไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยแต่ไม่เป็นไรเขาจะให้คนของเขาช่วยเธอตามหาเองนางเอกจึงบอกว่าเธอเจอมันแล้วคนร้ายใจคอโหดเหี้ยมคนนั้นม่อเหิงจึงทำท่าตกใจแต่ก็คุมสติเอาไว้ว่ามันเป็นใครเดี๋ยวเขาจะไปจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยนางเอกจึงทำท่าดีใจก่อนจะบอกว่าเขาคนนั้นก็คือจากนั้นก็ใช้ลูกดอกเล่นงานม่อเหิงทันทีแต่เขาหลบได้ทันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่ข้อมือเท่านั้นจึงเผลอตัวหลุดพูดออกมาด้วยความตกใจว่าเธอทำบ้าอะไรกันแน่ลูกดอกนี้มันมีพิษอยู่นะนางเอกจึงว่าเป็นเขาจริงๆด้วยไม่อย่างนั้นเขาจะรู้ได้ยังไงว่าลูกดอกนี้มีพิษอยู่ม่อเหิงจึงลนลานถามว่าเธอจะทำอะไรถึงเธอจะกำจัดเขาทิ้งก็ไม่อาจหนีไปได้หรอกนางเอกจึงว่าเขามันโคตรสารเลวเลยที่หลอกเธอมาตลอดแกล้งทำเป็นคนดีหลอกให้เธอตายใจแต่ความจริงแล้วลับหลังกลับเป็นคนที่ทำร้ายญาติสนิทของเธอหมดไม่พอยังแกล้งตายเพื่อให้เธอรู้สึกผิดอีกซึ่งความจริงแล้วเขาแค่คิดการใหญ่หวังอำนาจจากสีแคว้นเพื่อก่อกบฏก็เท่านั้นและยังใส่ร้ายพระเอกอีกก่อนจะนำจดหมายลับของเขาที่เธอหาเจอออกมาในเมื่อถูกเปิดโปงหมดแล้วม่อเหิงจึงเลิกแอปเป็นคนดีแสนดีทันทียอมรับว่าเขาเป็นคนบงการทุกอย่างเองเพราะทั้งเกลียดและอิจฉาพระเอกอะไรที่เป็นของพระเอกจึงต้องการแย่งมาให้หมดนางเอกจึงถามด้วยความโมโหว่าแล้วทำไมเขาต้องทำร้ายลูกของเธอด้วยเขาก็ตอบกลับออกมาอย่างเลือดเย็นเพราะเด็กนั่นเป็นลูกของเธอกับพระเอกไงล่ะ
เขาเก็บเอาไว้ไม่ได้อยู่แล้วทำให้นางเอกทั้งโกรธและแค้นจึงจะจัดการเขาเพื่อแก้แค้นให้แม่และลูกของเธอแต่องครักษ์ของพระเอกเข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนเพราะหากเธอลงมือตอนนี้คนที่เดือดร้อนกว่าใครก็จะเป็นพระเอกก่อนจะบอกให้เธอเปิดเผยความจริงเรื่องนี้ให้ใต้ล่ารู้เพื่อที่พระเอกและเธอจะได้ไม่มีมลทินดีกว่าทำให้นางเอกรู้สึกลังเลองครักษ์จึงใช้จังหวะเธอเผลอจับเธอเอาไว้ทันทีส่วนม่อเหิงหลังจากฟื้นขึ้นมาเขาก็เรียกหมอหลวงมาตรวจอาการดูก็พบว่าลูกดอกที่นางเอกใช้เล่นงานเขานั้นแค่อาบยาสลบเอาไว้เท่านั้นเพื่อยังเชิงดูเขาทำให้เขาแค้นใจมากแต่เพื่อแผนการที่ใหญ่กว่าจึงรีบมุ่งหน้าไปหาฮ่องเต้ทันทีเพื่อให้เขาเขียนราชองค์การสละบัลลังก์ให้หากไม่เช่นนั้นเขาก็จะปล่อยให้ฮ่องเต้ขาดยาและลงแดงจนทนไม่ไหวซึ่งงานที่เขาให้ไทเฮาทำนั่นก็คือวางยาเสพติดฮ่องเต้หากแผนการสำเร็จเขาจะส่งนางและพระเอกออกไปใช้ชีวิตอิสระอยู่นอกวังด้วยกันไทเฮาหัวอ่อนจึงหลงเชื่อเขาด้านพระเอกเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตนถูกมัดเอาไว้บนเตียงในตำหนักองครักษ์จึงเข้ามาบอกว่าเมื่อเขาเข้าพิธีอภิเษกแล้วเรื่องทุกอย่างก็จะจบพระเอกจึงถามเหตุผลที่เขาทรยศตนทั้งที่พวกเขาเติบโตมาด้วยกันและอยู่เคียงข้างกันมาตลอดเขาจึงบอกว่าเพราะม่อเหิงจับครอบครัวของเขาขู่บังคับหากไม่ทำตามก็จะเอาชีวิตทุกคนก่อนจะรีบออกไปทำให้พระเอกต้องหาวิธีแก้มันด้วยตนเองก่อนจะเหลือไปเห็นมีดสั้นเล่มหนึ่งเข้าจึงใช้มันตัดเชือกออกได้จากนั้นก็รีบวิ่งออกไปทันทีทำให้ไทเฮาที่แอบดูเขาอยู่ได้แต่น้ำตาตกในที่ไม่ว่ายังไงพระเอกก็เลือกนางเอกอยู่ดีเมื่อเขาวิ่งผ่านมานางจึงเรียกเขาเอาไว้พร้อมบอกว่าตนรู้ว่านางเอกอยู่ไหนก่อนจะถามว่าเขาเคยมีนางอยู่ในใจบ้างไหมแต่พระเอกกลับไม่สนใจฟังอยากรู้แค่เรื่องนางเอกเท่านั้นทำให้นางยิ่งเสียใจจึงเลือกตัดใจจากเขาและบอกตำแหน่งของนางเอกให้รู้จากนั้นก็แอบเข้าห้องทำงานของฮ่องเต้เพื่อประทับตาบนหนังสือออกจากวังให้ตัวเองและแอบขโมยตาไปด้วยแต่ดันถูกม่อเหิงเห็นเข้าซะก่อนเขาจึงโกรธมากจึงสั่งให้คนจับนางไปขังเอาไว้ที่ตำหนักเย็นห้ามออกจากที่นั่นไปตลอดชีวิตทำให้นางเสียใจมากและเฝ้าคิดถึงช่วงเวลาแห่งความสุขและสนุกสนานที่ถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆรวมทั้งคำพูดของเขาองครักษ์ลับของนางเอกที่เคยบอกเอาไว้ว่าหากนางมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระและได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนางจะพบกับความสุขที่แท้จริงแน่นอนแต่ตอนนี้คงสายไปแล้วสำหรับตนก่อนจะร้องไห้ออกมาส่วนด้านพระเอกเขาก็ไปตามหานางเอกที่คุกตามคำบอกของไทเฮาแต่ก็ไม่เจอก่อนทหารจะเข้ามาเชิญเขาไปพบม่อเหิงที่ลานด้านนอกซึ่งตอนนี้เขาได้จับนางเอกและฮ่องเต้เอาไว้เป็นตัวประกันแล้วเพื่อให้เขาเลือกว่าจะช่วยชีวิตใครระหว่างพ่อกับผู้หญิงก่อนจะบังคับให้เขาจัดการนางเอกและจะปล่อยฮ่องเต้ไปแต่พระเอกก็ทำไม่ได้สุดท้ายม่อเหิงก็เลือกที่จะจัดการทุกคนต่อหน้าพระเอกแทนเขาจึงรีบขอเอาไว้ในเมื่อคนที่ม่อเหิงเกลียดมาตลอดคือตนดังนั้นความแค้นระหว่างพวกเขาก็ควรจัดการกันเองไม่ต้องดึงคนอื่นมาเกี่ยวข้องเขาจะไปยืนแทนที่นางเอกเองและให้เขาปล่อยคนอื่นไปซึ่งม่อเหิงก็ตกลงจึงให้คนแก้มาให้นางเอกและบังคับให้เธอจัดการพระเอกซะและเขาถึงจะยอมปล่อยเธอและฮ่องเต้ไปแต่นางเอกปฏิเสธม่อเหิงจึงเป็นคนจับมือเธอยิงธนูใส่เขาด้วยตนเองทำให้นางเอกเสียใจมากม่อเหิงจึงกระซิบข้างหูเธออย่างเลือดเย็นออกมาว่าก่อนหน้านี้เขาบอกเธอไปแล้วว่าหากเชื่อฟังเขาแต่โดยดีเขาจะไม่ทำร้ายพระเอกแต่เธอทรยศเขาเองดังนั้นคนที่ทำให้พระเอกต้องเจอกับจุดจบแบบนี้ก็คือเธอนั่นแหละก่อนจะปล่อยเธอให้เป็นอิสระนางเอกจึงรีบวิ่งเข้าไปหาพระเอกทันทีก่อนเขาจะสิ้นใจไปต่อหน้าเธอหลังจากนั้นไม่นานม่อเหิงก็ประกาศราชองค์การแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ทำให้ความฝันที่เขาฝันอยากนั่งบัลลังก์มังกรมาตลอดในที่สุดก็กำลังจะเป็นจริงจึงค่อยๆเดินขึ้นไปหาบัลลังก์อย่างช้าๆแต่ยังไม่ทันได้สัมผัสกับบัลลังก์พระเอกก็โผล่เข้ามาขัดจังหวะเขาซะก่อนทำให้เขาตกใจมากที่เห็นพระเอกยังมีชีวิตอยู่เพราะความจริงแล้วนั้นในวันที่เขาบังคับให้นางเอกยิงธนูใส่พระเอกนั้นแม้เธอจะถูกบังคับแต่เพราะพระเอกฝึกเธอมาอย่างดีเธอจึงเลี่ยงไม่ยิงใส่จุดสำคัญของเขาทำให้พระเอกได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงกับเสียชีวิตเพื่อหลอกให้ม่อเหิงตายใจเพื่อรอวันจัดการคนชั่วในวันที่เขาตายใจว่าเสี้ยนหนามทุกคนได้หมดไปแล้วไม่พอฮ่องเต้ที่หายจากการถูกมอมยาก็ยังกลับมาอีกด้วยเพราะหลังจากพระเอกแกล้งตายนางเอกพาพระเอกไปรักษาจนหายก็กลับมาช่วยฮ่องเต้ซึ่งเธอคิดค้นสูตรยาขึ้นมาโดยเฉพาะทำให้เขาหายดีได้ในที่สุดทุกคนจึงวางแผนร่วมกันเพื่อจัดการม่อเหิงทำให้ม่อเหิงคับแค้นใจมากฮ่องเต้จึงต่อว่าเขาที่อกตัญญูอุตส่าห์ชุบเลี้ยงมาจนเติบใหญ่แม้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาก็ตามแต่ม่อเหิงกลับไม่ยินดีเพราะตั้งแต่เล็กจนโตเขาก็ไม่เคยเห็นตนอยู่ในสายตาทำดีแค่ไหนพ่อก็ไม่เคยพอใจจึงทำให้เขาเก็บกดทั้งอิจฉาและน้อยใจมาตลอดจึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
ทำให้ฮ่องเต้ยิ่งโมโหก่อนจะยอมรับว่าเขาผิดเองที่ไว้ชีวิตม่อเหิงในตอนนั้นจนถึงขั้นสมรู้ร่วมคิดกับสีแคว้นเพื่อก่อกบฏชิงบัลลังก์ขึ้นพระเอกจึงรีบพูดต่อว่าตอนนี้เขาสกัดกองทัพกบฏเอาไว้ได้หมดแล้วรวมทั้งรวบรวมหลักฐานทุกอย่างเอาไว้ได้ครบแล้วด้วยซึ่งความจริงเขาก็หวังว่าม่อเหิงจะกลับตัวกลับใจได้มาตลอดตั้งแต่ตอนที่เขาสืบหาเบาะแสของเราทหารพีชีพเดนตายได้แต่กลับกลายเป็นว่าเขากลับยิ่งถล่มลึกลงไปมากกว่าเดิมอีกจึงต้องวางแผนซ้อนแผนเพื่อให้เขาตายใจเพื่อจะได้จัดการถอนรากถอนโคนให้สิ้นซากอย่างเช่นในวันนี้ทำให้ม่อเหิงแทบสติแตกที่แผนการทุกอย่างที่เขาวางเอาไว้มานานพังล้มคลืนไม่เป็นท่าในชั่วพริบตาเดียวจึงเอาแต่โวยวายว่าตนสมควรได้เป็นฮ่องเต้เป็นเจ้าแผ่นดินเมืองนี้ก่อนจะส่งสัญญาณเรียกทหารลับของตนออกมาจัดการทุกคนให้หมดแต่ก็ไม่มีใครโผล่มาสักคนเพราะถูกองครักษ์ของพระเอกพาคนไปจัดการหมดแล้วเพราะพระเอกได้ช่วยครอบครัวของเขาที่ถูกม่อเหิงจับไว้เป็นตัวประกันออกมาได้เขาจึงทุ่มเททำงานให้พระเอกเต็มที่เพื่อชดใช้ความผิดก่อนหน้านี้รวมทั้งตอบแทนบุญคุณด้วยทำให้ม่อเหิงยิ่งคลั่งในเมื่อจนตอกแล้วเขาจึงจะจัดการพระเอกด้วยมือตนเองแต่นางเอกยิงธนูใส่เขาก่อนเพื่อแก้แค้นให้แม่และลูกของเธอทำให้วาระสุดท้ายชีวิตของม่อเหิงเขาจึงพยายามคานเข้าไปหาบัลลังก์มังกรสุดท้ายก็ขาดใจไปต่อหน้าบัลลังก์หลังจากเรื่องทุกอย่างจบสิ้นนางเอกก็ตัดสินใจกลับไปอยู่ที่เรือนไผ่กลางป่าตามเดิมพร้อมบอกให้พระเอกไม่ต้องตามเธอมาเพราะบ้านเมืองต้องการเขาช่วยฟื้นฟูหลังจากปราบกบฏได้พระเอกจึงต้องอยู่เพื่อจัดการราชกิจในสำนักช่วยฮ่องเต้ก่อนหลายเดือนผ่านไปเมื่อถึงฤดูดอกสาลี่ผลิบานพร้อมกับหิมะตกอีกครั้งพระเอกก็กลับไปหานางเอกที่เรือนไผ่เพื่อใช้ชีวิตที่เป็นอิสระและสงบสุขด้วยกันจบบริบูรณ์